ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจะรวบรวมระมัดระวังใจของท่านจงอย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานสัตว์หรือว่าจงอย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานคนนี่จงอย่าคิดนะว่าทำกับสัตว์มีโทษอย่างนี้ถ้าทำกับคนจะไม่มีโทษทำกับคนก็มีโทษเหมือนกันและดูเหมือนว่าจะมีโทษร้ายแรงกว่าทำกับสัตว์เพราะว่าบรรดาสัตว์ทุกประเภทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ในเขตของอบายภูมิในเมื่อเธอทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในเขตของอบายภูมิเมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากขนาดดูเหมือนกันเป็นอันว่าขอบรรดาท่านพระโยคาวจรทุกท่านจงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผลอีกรายการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาเขากล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมจัดว่าเป็นปูชนียบุคคลจงระมัดระวังอย่างยิ่งในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติจงคิดว่าเราไม่ใช่ฆราวาสนี่ว่ากันโดยสำหรับพระและเณรเราอาจจะเห็นมีการได้ยินข่าวอยู่เสมอว่าท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาการบวชมีหลายประเภทคือประเภทที่หนึ่งบวชด้วยการเห็นภัยในสงสารที่เราเรียกว่าภิกขุหรือว่าภิกษุแปลว่าเห็นภัยในสงสารท่านประเภทนี้ดีทั้งกายดีทั้งวาจาและดีทั้งใจมีความเรียบร้อยทุกอย่างอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอุปสมชีวิกาพวกบวชเพื่อเอาศาสนาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพหมายความว่าถ้าเราเป็นฆราวาสเราก็จะต้องประกอบอาชีพด้วยตนเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากินด้วยความลำบากแต่เมื่อบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาก็เทิดทูนเราในฐานะที่คิดว่าเป็นพระแต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาบางท่านเนี่ยดูกันเผินๆคิดว่าเป็นคนดีถ้าทางเวลาคนไปคนมาดูลีลานี้คล้ายกับพระอรหันต์มีวิชาการคือปริยัติความรู้ได้ยินได้ฟังมาบ้างศึกษามาบ้างดีมีลีลาในการพูดดีมีลีลาในจริยาดีอย่างท่านพระมหากบิณฑิตแต่ว่านำใจของท่านมีอารมณ์ที่เป็นอบายภูมิมันกินจิตของท่านอยู่ตลอดเวลาได้เป็นหนึ่งจิตติดในอารมณ์ของราคะมีความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยกายสัมผัสสองอารมณ์เต็มไปด้วยความโลภโมโทสันในลาภยศสรรเสริญสุขส
สามมีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นเสียดสีค่อนแคะติเตียนบุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้มองดูว่าอารมณ์เช่นนั้นของตนเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเลวถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสเลวแต่การที่ห้าก็หมายความว่าท่านมีจิตเต็มไปด้วยความหลงสี่นะแต่การที่สี่เต็มไปด้วยความหลงผิดคิดว่าจิตที่ทำเป็นความเลวนั่นมันเป็นความดีเป็นอนุบาตเป็นผู้ทำลายระบบศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมชินสีห์บรมศาสดานี่สภาพอย่างนี้ก็เป็นอนุบาตจัดเป็นจริยาที่เป็นโทษอดเข้าเย็นเสียเวลาเปล่ามารักษาจริยาเสียเวลาเปล่าถ้าเขาเป็นสมณเพศทำอย่างนี้ก็มีโทษยิ่งกว่ามือมาที่จะเปรตคือหมายความว่าลงอเวจีไปที่ทำอย่างนั้นทำไปด้วยความเข้าใจผิดคำว่าเข้าใจผิดก็เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดถ้ามีความเห็นถูกอานิสงส์บันดาลความสุขในปัจจุบันและสัมปรายภพถ้ามีความเห็นผิดมันก็ทำผิดมันก็พูดผิดเพราะเราคิดผิดอานิสงส์ก็เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีที่สุสวรรณเณรก็ดีจงระลึกนึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจินสีห์ที่ทรงตรัสว่าอัตนาโยโตโจเชตานังจงเตือนตนเองไว้เสมอจงกล่าวโทษโจทย์ตนไว้เป็นปกติทั้งนี้ก็หมายความว่าดูความชั่วของตัวไว้ให้เราเองพยายามเห็นความชั่วของตัวเองอย่าให้คนอื่นเข้ามานั่งมองความชั่วเห็นความชั่วของเราคนอื่นบางทีเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราดีแต่ว่าน้ำใจของเรานี้ถ้าเราศึกษาในพระปฏิยัติธรรมคำสั่งสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรานี่เป็นฝ่ายเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจิตใจของเราควรจะแนบสนิทติดกับพระธรรมวินัยมีกำลังใจประกอบด้วยความดีคือคิดดีไว้เสมอเมื่อถ้าจิตเราคิดดีถ้าเราพูดก็พูดดีถ้าเราทำเราก็ทำดีถ้าจิตเราคิดชั่วเราพูดก็พูดชั่วเราทำก็ทำชั่วถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมัวเมาอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุขให้เป็นโลกธรรมก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายจงมีความเข้าใจตามนี้สังวรระวังไว้คือว่าจิตทรงไว้หนึ่งอธิศีลและสิกขาทรงศีลให้บริสุทธิ์อธิจิตสิกขาทรงฌานสมาบัติให้ตั้งมั่นอธิปัญญาสิกขาทรงวิปัสสนาญาณให้แจ่มใสท่านนำหลายจะพ้นจากอบายภูมิด้วยประการทั้งปวงแล้วจะไม่ต้องมาเป็นเปรตแบบนี้และต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการแนะนำกันก็สมควรกับเวลาขอทุกท่านผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลและจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจนทุกประการสำหรับต่อนนี้ไปก็ขอท่านทั้งหลายโปรดเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน
เมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากขนาดดูเหมือนกัน เป็นอันว่าขอบรรดาท่านพระโยคาวจรทุกท่านจงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผลอีกรายการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาเขากล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมจัดว่าเป็นปูชนียบุคคลจงระมัดระวังอย่างยิ่งในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติจงคิดว่าเราไม่ใช่ฆราวาสนี่ว่ากันโดยสำหรับพระและเณรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องเปรตมาคุยกับท่านทั้งหลายฟังสำหรับเรื่องเปรตนี้มีมาในพระไตรปิฎกที่ว่าลักขณะสังยุตนิทานวรรคข้อที่636หน้า298แห่งสยามรัฐที่ต้องเอาหลักฐานมาพูดให้ฟังก็เกรงว่าบรรดาท่านทั้งหลายยังมีความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องเนี่ยจะมาแต่งขึ้นมาเองแต่ความจริงไม่มีประสงค์อย่างนั้น เรื่องที่นำให้บรรดาท่านทั้งหลายฟังนำมาสู่กันฟังก็เป็นเรื่องที่มาในพระบาลีทั้งนั้นสำหรับวันนี้เรื่องรู้สึกว่าจะยาวมากก็อยากขอนำเอาพระบาลีมาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟังตอนนี้ก็เพราะว่าถ้าจะตัดตอนเพียงสั้นๆเรื่องก็จะไม่สมบูรณ์เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเป็นกล่าวตามพระบาลีว่ายังมีพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิมีบ้านอยู่ในพระนครพาราณสีและมีบุตรชาย2 คนมีบุตรหญิง1 คนสำหรับบุตรชายคนใหญ่นั้นได้เป็นสหายของพระภิกษุรูปหนึ่งแต่ก็ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในเวลานั้นอุบาสกผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนชอบทำบุญชอบชักชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายให้พากันถวายนิยพัฒน์คำว่านิยพัฒน์ก็หมายความว่าการถวายอาหารเป็นนิจนั่นเอง ถวายนิยพัฒน์แก่พระสังฆิจเถระสำหรับพระสังฆิจเถระนี่เป็นพระอรหันต์ที่มีความสำคัญองค์หนึ่งในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะนำมาเล่าสู่กันฟังถึงประวัติของท่านได้บอกบุญเรื่อยๆมาจนกระทั่งมาถึงบ้านของบุตรชายคนใหญ่ของพราหมณ์นั้นแล้วก็ชักชวนให้ทำบุญ เขาได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์จะทำบุญแก่พระสมณะสักยบุตรพุทธจินโนรสไม่ได้พราหมณ์คนนั้นเขาบอกคือพ่อเฒ่าบ้านเพราะว่าฉันเป็นพราหมณ์จ้ะฉันจะทำบุญกับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไม่ได้ถ้าอุบาสกคนนั้นจะได้กล่าวว่าเพราะว่าท่านเป็นคนฉลาดท่านกล่าวว่าหวังใจด้วยความหวังใจให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงคิดอุบายได้แล้วได้มอบสิ่งของต่างๆที่ตนบอกบุญเรื่อยรายมาให้แก่เขาแล้วกล่าวว่านี่ขอประทานอภัยเห็นจะเป็นลูกชายคนโตของท่านท่านพราหมณ์คนหนึ่งนะที่เราพูดกันนี่ไม่ใช่ตัวพราหมณ์เองท่าน
ทำบุญแก่พระสมณะจะได้กำไรอะไรแม้ว่านั้นถ้าบอกว่าท่านทำบุญแก่พระสมณะไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเป็นกำไรแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีหลักฐานจึงจะขอวานท่านช่วยเป็นตัวแทนของข้าพเจ้าคือขอท่านจงจัดแจงกระทำสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาหารและก็มอบแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์อันมีพระสังฆิจเถระสหายของท่านเป็นประธานนั้นแทนข้าพเจ้าดีเถิดข้าพเจ้าไว้วางใจท่านอย่างยิ่งคนหนึ่งนี่เป็นอันว่าคนสองคนพูดกันระหว่างคนที่เลื่อมใสมาก่อนกับคนที่ยังไม่มีความเลื่อมใสได้กล่าวต่อไปว่าธรรมานพนอกพระศาสนาคนนั้นแต่ถ้าว่ามีอัธยาศัยดีครั้นได้ฟังคำของอุบาสกนั้นก็มีความยินดีรับสิ่งของที่อุบาสกให้มาให้คนในบ้านช่วยจัดแจงปรุงอาหารการถึงเวลาบิณฑบาตก็ได้ถวายทานเป็นนิยพัฒน์แก่บรรดาพระสงฆ์เสมอมาทุกวันเมื่อมานพคนนั้นทำดังนี้ไม่ช้าไม่นานนักน้องชายและหญิงของน้องชายและน้องหญิงของเขาได้เห็นอาจารย์ของท่านพระภิกษุทั้งหลายไม่ใช่อาจารย์นะได้เห็นอาจาระคำว่าอาจาระนี่แปลว่าความประพฤติของบรรดาภิกษุทั้งหลายก็ค่อยมีใจเลื่อมใสไปด้วยกับพี่ชายและเมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแสดงที่น้องทั้งสามก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต่อมาก็กลายเป็นคนมีศรัทธาเต็มอกเต็มใจช่วยจัดแจงอาหารถวายแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ร่วมกับชาวบ้าน นี่กล่าวไปว่าท่านผู้นี้กลับทำบุญยิ่งกว่าชาวบ้านที่เคยทำบุญมาแล้วเพราะความศรัทธาแท้บางคราวเมื่อขาดสิ่งใดขาดสิ่งใดเหลือหมายความว่าขาดก็ช่วยกันแสวงหามาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ผลที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทายกเป็นคนฉลาดเห็นเขาไม่เลื่อมใสก็เลยวานให้ทำเมื่อบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั้งสามคนเป็นบุตรที่รักของตนทีนี้ว่าถึงพ่อนะ ว่าถึงพ่อ ที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอ่านตามบาลีนี่ยุ่งจังเลยเมื่อเห็นพี่น้องทั้งสองทั้งสองคนที่เป็นบุตรรักของตนประพฤตินอกรีดนอกรอยเช่นนั้นท่านพราหมณ์ผู้เป็นพ่อท่านพราหมณ์นะพราหมณ์และพราหมณ์ผู้เป็นท่าพระมณีผู้เฒ่าหมายความพราหมณ์ที่พ่อเป็นพ่อก็พราหมณ์ที่เป็นแม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาซึ่งถือเคร่งครัดในศาสนาพราหมณ์ของตนก็รู้สึกเจ็บใจในบรรดาลูกชายลูกสาวแม้จะพยายามเฝ้าบ่นว่าชักชวนให้เลิกการถวายทานอย่างไรบรรดาลูกๆทั้งหลายก็ไม่เชื่อไม่ฟังในที่สุดก็เลยพานพรโลเกลียดชังบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเอาคนแล้ว เอาคนแล้วเพราะว่าท่านเกลียดชังพระสงฆ์อันเปรียบประดุจหนึ่งว่าหนามแทงตาของท่านที่มารับบิณฑบาตที่บ้านของตนทุกวันอดใจไม่ได้ก็เลยเจ้าสองตายายก็เลยด่าพระสงฆ์ให้หนำใจเอาละสิพระคุณเลยว่ากันไปสำนวนวันนี้มันจะไม่สละสลวยหน่อยก็ต้องขออภัยเพราะเรื่องนี้ยาวจะตัดพระบาลีมาเล่ากันสั้นๆก็เกรงว่าจะเนื้อความจะไม่ติดต่อกัน
ให้กล่าวว่าในการต่อมาบุตรของน้องชายพราหมณ์เฒ่าที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นได้ฟังธรรมในสำนักพระสังฆของพระสังฆิจเถระก็บังเกิดความเลื่อมใสและเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัยจึงขอบรรพชาเป็นสมณเณรในพระพุทธศาสนาอยู่ในสำนักของพระมหาเถระพอรุ่งขึ้นเช้าก็เข้าไปบิณฑบาตที่บ้านลุงผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทุกวันในไม่ช้าก็กระสันใคร่จะศึกจึงเข้าไปหาพระอุปัชฌายะแล้วกราบเรียนว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญขอรับบัดนี้กระผมมีความปรารถนาจะศึกจากสมณเณรขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดอนุญาตให้กับผมได้เถิดพระเถระพิจารณาดูก็ทราบว่าสมณเณรนั้นมีอุปนิสัยเป็นพระอรหันต์ยังได้กล่าวว่าฉันอนุญาตให้เธอศึกไม่ได้เอาคนแล้วที่พระอาจารย์พระอุปัชฌาย์ไม่ยอมให้สมณเณรศึกสมณเณรนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ศึกก็จำใจต้องทนบวชอยู่ต่อไปด้วยความเกรงกลัวและความเคารพในพระอุปัชฌาย์ครั้นทนต่อมาได้ถึง15 วันก็กระสันใคร่จะลาสิกขาบทอีกจึงเข้าไปกราบลาพระอุปัชฌาย์แต่ก็ถูกพระอุปัชฌาย์กล่าวห้ามปรามอีกเหมือนครั้งแรกจึงจำใจต้องทนอยู่ในสมณเพศคือเป็นสมณเณรต่อไปอยู่มาได้ไม่ช้าความที่อยากจะลาสิกขาก็เกิดขึ้นรบกวนใจอีกจึงตัดสินใจเข้าไปกราบลาพระอุปัชฌาย์ยืนยันอย่างเด็ดขาดว่าตนจะต้องศึกอย่างแน่ๆพระสังฆิจเถระผู้เป็นพระอุปัชฌาย์จึงบอกว่าให้รอไป7 วันจึงจะได้เลิกศึกเวลานี้เลิกศึกมันยังไม่มีสมณเณรนั้นเห็นว่าเวลาไม่นานก็รับคำด้วยดีปรากฏว่าในราตรีนั้นได้เกิดมหาวาตภัยลมพายุใหญ่พัดกระหน่ำอย่างหนักบ้านเรือนของบรรดาประชาชนแถบนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบ้านของพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นลุงของสมณเณรนับว่าเคราะห์ร้ายกว่าบ้านอื่นนี่ที่ด่าพระบ้านที่ด่าพระบ้านที่ด่าเณรที่ว่าลูกมีศรัทธาพ่อแม่ไม่มีศรัทธาเห็นพระเณรเข้าไปบิณฑบาตมีสภาพเหมือนกับน้ำเสียดแทงใจด่าพระด่าเณรเวลาพายุใหญ่มามันก็พัดบ้านพังกระเจิงไปยิ่งกว่าใครทั้งหมดแล้วก็ในคืนวันนั้นฝนมันก็ตกหนักพัดแต่เรือนหักพักทำลายคนทั้งหลายที่กำลังหลับอยู่ในเรือนนั้นก็ถูกบ้านหักทับตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เป็นอันว่าทั้งคนเลื่อมใสในพุทธศาสนาและไม่เลื่อมใสต่างก็ตายด้วยกันตอนนี้จะโทษใครล่ะว่ากันต่อไปคืนพูดไม่จบเรื่องนี้ยาวมากทันทีที่ขาดใจตายคนทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปเกิดใหม่ตามยถากรรมคำว่ายถากรรมแปลว่าตามผลของกรรมกรรมทำไว้อย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้นให้กล่าวว่าบุตรชายคนใหญ่และคนเล็กพร้อมทั้งน้องสาวสุดท้องซึ่งมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ถวายทานเป็นประจำก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวดาเอาละภูมิเทวดาก็ยังดี สำหรับมานพที่ชายใหญ่นั้นมีกุญชรคือช้างชาติเป็นพาปัญญาณพาหนะช้างทิพย์นะไม่ใช่ช้างธรรมดาสำหรับสุดชายที่เป็นคนน้องชายเป็นเทวดามีรถเทียมบริสินทบเค
คือรถเทียมม้าเป็นพาหนะสำหรับสาวน้อยยอดนารีลูกสาวคนเล็กมีวัวทองเป็นพาหนะทำไมได้ไม่เหมือนกันเนาะส่วนบิดามารดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมที่ด่าว่าบรรดาภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลได้เกิดเป็นเปรตทั้งสองคนนี่แยกกันไปเกิดนับวันจะได้เกิดเป็นเปรตแล้วตลอดเวลาไม่ต้องทำอะไรได้แต่ถือค้อนเหล็กอันใหญ่ไล่ตีประหารซึ่งกันและกันอยู่ไม่เว้นแต่ละวันว่ากันตลอดวันร่างกายก็ถูกค้อนทุบตีนั้นก็พองขึ้นมาเท่ากับออมคือพองโตเป็นลูกใหญ่ครู่หนึ่งก็แตกออกมาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเปรตทั้งสองต่างก็ดื่มกินซึ่งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนั้นที่ไหลมาเป็นอาหารแล้วก็เริ่มประหารทุบตีกันใหม่ต่อไปเพราะน้ำเลือดน้ำหนองแบบนั้นมันจะหมดจะไม่มีที่จะกินทำเหมือนกับเปรตบ้าทำไมอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนี้ต่อเวลาจะหาเวลาพักผ่อนก็ไม่ได้รุ่งเช้าสมณเณรผู้กสัญจะศึกได้เข้าไปในบ้านเพื่อบิณฑบาตเห็นบ้านของลุงหักพังแล้วก็ทราบว่าลุงของตนตายเสียแล้ววันนั้นก็มีความเสียใจกับปฏิหารเข้าไปกราบเรียนแก่พระอุปชาว่าอุปชายะว่าจะขอลาไปบ้านตนซึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่งพอครบ7 วันแล้วจะกลับมาศึกพระอุปชายะก็ห้ามว่า ดูก่อนพ่อสมณเณรวันนี้เป็นวันแรม14 ค่ำอย่าเดินทางเลยเราจะพาไปเที่ยวป่าด้วยกันว่าดังนั้นแล้วก็พาสมณเณรนั้นเดินลัดเลาะออกจากหลังวิหาร เข้าไปยังป่าสิปตนมฤคทายวันสมัยนั้นภูมิเทวดา3 องค์พี่น้องภูมิเทวดานี่แปลว่าเทวดาที่อยู่ในภาคพื้นดินซึ่งได้เกิดขึ้นมาเป็นเทวดาใหม่ๆจะไปชุมเทวสันนิบาตจึงผ่านมาโดยมักขานั้นโอ้ฟังตามบาลีเหนื่อยจังจะรวมความว่าเทวดาเขาจะไปประชุมกันที่เทวสภาสำหรับภูมิเทวดาไม่ใช่ชั้นดาวดึงส์เดินผ่านมาตามทางนั้นเปรตผู้เป็นบิดามารดาของเทวดาทั้ง3ซึ่งบัดนี้มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดมีมือถือค้อนใหญ่มีผมยาวมีกายดำน่าเกลียดน่ากลัวทั่วทั้งร่างเปื่อยเน่ามีน้ำเหลืองมีเลือดไหลเยิ้มน่าขยะแขยงก็เห็นบุตรธิดาของตนผ่านมาก็จำได้จึงไล่ติดตามไปช่วงหลังพระเถระเห็นเป็นโอกาสเช่นนั้นจึงได้แสดงด้วยฤทธิ์แห่งพระอริยเจ้าบรรดาในสมณเณรนั้นเกิดตาสว่างเห็นเปรตเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นในดาวนาฏอภิญญาสมาบัติ ก็ยากนะพระมีฤทธิ์ก็แสดงยากท่านยังกล่าวว่าดูก่อนสมณเณรเธอเห็นเปรตเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไหมสมณเณรก็ตอบว่าเห็นขอรับพระคุณเจ้าค่ะถ้าพระอุปชายะจะได้บอกว่าเธอจงถามบุพกรรมคือกุศลและกุศลของเขาทั้งสองเขาทั้งหลายเหล่านั้นที่ทำไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์บ้างเป็นไรสมณเณรก็บอกว่าดีขอรับสมณเณรรับคำอุปชาแล้วจึงได้เรียกให้เปรตเทวดาหยุดก่อนและยังถามว่าท่านผู้หนึ่งขี่ช้างเผือกไปข้างหน้าอีกท่านหนึ่งขี่รถเทียมบริมาผ่านไปตรงกลาง สำหรับสาวน้อยเทพนารีนั่งวอทองไปข้างหลังเปล่งรัศมีสว่างไสวทั่วไปทุกส่วนท่านทั้งหลายมีมือ
แล้วก็ทั้งสองท่านทั้งหลายข้างหลังมีมือถือค้อนเดินร้องไห้หน้าชุ่มไปด้วยน้ำตามีตัวเป็นแผลแตกพังท่านเกิดเป็นมนุษย์ทำบาปกรรมอะไรไว้ท่านทั้งสองดื่มโลหิตแล้วก็เลือดซึ่งกันและกันเพราะกรรมอะไรเวททั้งสองได้ฟังสมณเณรหลานถามดังนั้นจะได้มีวาจาตอบว่าผู้ที่ขี่ช้างเผือกคือกุญชรไปข้างหน้าเป็นบุตรชายคนโตของข้าพเจ้าทั้งสองเมื่อเป็นมนุษย์เขาได้ถวายทานแก่พระสงฆ์จึงได้รับความสุขความบันเทิงใจผู้ใดที่ขี่รถเทียมบริมาสินครบ4 ตัวแล่นเรียบไปถ้ำกลางผู้นั้นเป็นบุตรชายคนกลางของข้าพเจ้าทั้งสองเมื่อเขาเป็นมนุษย์เป็นคนที่ไม่มีความตนีมีทานบดดีคือชอบบำเพ็ญทานกองการกุศล ยังได้รับการบันเทิงใจเมื่อตายไปแล้วสำหรับส่วนเทพนารีผู้มีปัญญาดวงตาทรงงามรุ่งเรืองดุจตาเนื้อซึ่งขี่นั่งวอทองไปเบื้องหลังเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของข้าพเจ้าทั้งสองนางมีความสุขเบิกบานใจเพราะส่วนกุศลทานที่เธอถวายกึ่งหนึ่งในแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเมื่อก่อนเขาทั้งสามมีจิตเลื่อมใสได้ให้ทานแก่พระสงฆ์ทั้งหลายแล้วส่วนข้าพเจ้าทั้งสองเป็นคนตนีไม่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในบริภาคด่าว่าบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเอาไว้ฉะนั้นบุพกรรมแห่งเราทั้งหลายจึงไม่เหมือนกันโดยที่เขาทั้งสามผู้เคยเป็นธิดาแห่งเรานั้นเป็นบุตรธิดาแห่งเรานั้นได้ถวายทานจะได้รับการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณอันเป็นทิพย์ส่วนข้าพเจ้าทั้งสองไม่ได้ให้ทานก็ไม่เป็นไรทานก็ไม่ให้แถมด่าว่าพระสมณะชีพราหมณ์ผู้ทรงศีลยังได้รับความทุกข์เกิดเป็นเปรตอดอยากมีผิวพรรณหม่นหมองสุกซีดดุจไม้อ้อที่ถูกไฟไหม้น่าจะไม่จบกันแล้วที่เรื่องทยาวจริงๆเนาะ แต่วันนี้ถามต่อไปว่าก็อะไรเป็นอาหารของท่านอะไรเป็นที่นอนของท่านและท่านผู้มีบาปอย่างยิ่งมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเหตุไหนเมื่อท่านเป็นมนุษย์จึงได้ไม่ประกอบกรรมที่เป็นกุศลไว้บรรดาเปรตทั้งสองนั้นจึงตอบว่าดูก่อนพระสมณเณรเราทั้งสองทุบตีซึ่งกันและกันแล้วกินหนองกินเลือดซึ่งกันและกันเป็นอาหารไม่อดไม่อยากบริบูรณ์ดี ได้ดื่มหนองและดื่มเลือดใจเกลือซึ่งกันและกันกินเป็นปกติก็ยังไม่หายอยากมีความหิวอยู่เป็นนิดสัตว์ทั้งหลายไม่ได้ให้ทานเมื่อตายไปแล้วย่อมเสียใจร่ำไรอยู่เหมือนกับข้าพเจ้าทั้งสองนี้เหมือนกันทั้งหมดได้กล่าวว่าสัตว์เหล่าใดได้ประสบพวกสมบัติต่างๆแล้วใช้สอยเองบ้างทั้งไม่ได้ประกอบการบุญสัตว์เหล่านั้นจะต้องได้รับความหิวโหยในโลกหน้าแล้วก็ย่อมจักต้องถูกความหิวแผดเผาไหม้อยู่สิ้นกาลนานแล้วเมื่อกระทำกรรมทั้งหลายอันมีผลเผ็ดร้อนและมีทุกข์เป็นกำไรแล้วย่อมเสวยทุกขเวทนานี่จำนวนบาลีนะฟังที่ยากฟังแล้วก็คิดตามเรื่องนี้ไม่กล้าเอามาเล่าย่อๆเพราะเรื่องยาวให้กล่าวแต่เพื่อว่าก็บัณฑิตทั้งหลายผู้รู้ทรัพย์และเข้าเปลือกอย่างเป็นอย่างหนึ่งรู้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในมนุษย์โลกเป็นอย่างหนึ่งรู้ทรัพย์เข้าเปลือกชีวิตและมนุษย์อีกอย่างหนึ่งนอกจากสิ่งนี้แล้วก็พึงทำที่พึ่งของตนเหล่าใดเป็นผู้ฉลาดในธรรมฟังคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วมารู้ชัดอย่างนี้คนเหล่านั้นย่อมไม่ประมาทในทานครั้นให้การ
คั้นให้การอย่างกระท่อนกระแท่นแก่สมณเณรผู้เป็นหลานอย่างนี้แล้วโปรดผู้เปรตผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งสองก็บอกลาไปตามยถากรรมฝ่ายสมณเณรฟังแล้วก็คิดความสังเวชสลดใจบรรเทาเสียซึ่งความกระสันใคร่จะสึกจึงอภิวาทพระอุปชายะว่าแต่ข้าแต่พระคุณผู้เจริญขอพระเดชพระคุณจงเป็นที่พึ่งอาศัยจงให้ความอนุเคราะห์แก่กระผมไม่ต้องการด้วยการเคารพวิสัยกระผมยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปพระเถระเจ้าองค์อรหันต์ขั้นได้ฟังดังนั้นก็พาสมณเณรกลับไปยังวิหารบอกพระกรรมฐานที่ควรอัธยาศัยจะบุตรกับบุญวาสนาบารมีสมณเณรก็ได้อุตสาหะเจริญวิปัสสนาบำเพ็ญกรรมฐานอันพระเถระบอกให้ไม่ช้านานก็ได้สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนาเป็นนั้นว่าเรื่องนี้รีบจำเชื่อกับตายเกรงว่าเวลาจะไม่พอเป็นนั้นว่าได้ความว่าสมณเณรใครจะสึกก็ไปพบเอาเปรตกับเทวดาเข้าตามเรื่องราวที่ได้กล่าวมาแล้วเรื่องนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันกับพระสงฆ์ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาปรารถนาตั้งอยู่ในความดีคือพากันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานโดยย่อก็จำปฏิปทาของเปรตเทวดาไว้ถ้าบุคคลใดที่ไม่ทานเปรตก็บอกว่าจะมีแต่ความหิวโหยแต่ว่าท่านทั้งหลายทั้งสองนี้ที่ต้องมานั่งทุบนั่งตีซึ่งกันและกันก็เพราะว่าท่านทั้งสองนี้นั้นนอกจากจะไม่ทานแล้วก็ด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาท่านก็ทราบกันมาแล้วไปมองเวลามันก็หมดไปแล้ววันนี้ก็ขอต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านจงทุกประการสวัสดีแรงยากท่านยังกล่าวว่าดูก่อนสมณเณรเธอเห็นเปรตกับเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไหมสมณเณรก็ตอบว่าเห็นขอรับพระคุณเจ้าค่ะถ้าพระอุปชายะจะได้บอกว่าเธอจงถามบุพกรรมคือกุศลและกุศลของเขาทั้งสองเขาทั้งหลายเหล่านั้นที่ทำไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์บ้างเป็นไรสมณเณรก็บอกว่าดีขอรับสมณเณรรับคำอุปชาแล้วจะได้เรียกให้เปรตและเทวดาหยุดก่อนแล้วยังถามว่าท่านผู้หนึ่งขี่ช้างเผือกไปท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับการเจริญพระกรรมฐานใกล้ที่จะมาถึงเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็จะขอนำมาบุพกรรมของเปรตคือท่านที่ตายแล้วไปเป็นเปรตโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่จะตายเป็นเปรตก็ต้องไปตกนรกก่อนเรื่องนี้ก็มีมาในพระไตรปิฎกตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับเรื่องราวของเปรตนี้ก็จะขอกล่าวแต่เพียงย่อพอเป็นนิทัศนะเท่านั้นถ้าจะมากล่าวกันจริงๆแล้วจะเป็นหนังสือเล่มใหญ่มากก็จะขอเอาแต่เพียงว่าเป็นตัวอย่างคือคนเราถ้าทำความไม่ดีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกพ้นจากสัตว์นรกก็มาเป็นเปรตพ้นจากเปรตก็ไปอสุรกายพ้นจากอสุรกายก็เป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าว่าเศษกรรมนั้นยังไม่หมดมาเกิดเป็นคนก็มีทุกขเวทนามากมีความยากจนมีความทุกข์สำหรับเรื่องที่จะกล่าวตอนนี้ไปเป็นเรื่องของเปรตบรรพชิตหมายความว่าเปรตคือนักบวชที่ตายแล้วต้องไปเป็นเปรต ได้กล่าวไว้ตามพระบาลีว่าเมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะ
ได้เห็นเปรตที่มีรูปร่างเป็นนางเป็นพระบ้างเป็นนางภิกษุณีบ้างเป็นสิกขมานาสำหรับสิกขมานานี่ได้แก่สมณรีคือเณรผู้หญิงที่บวชแล้วมีอายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปต้องรักษาศีล16สิกขาบทเคร่งครัดบกพร่องไม่ได้ถ้าบกพร่องต้องถือว่าพ้นจากความเป็นสมณเณรจะเรียกว่าสิกขมานาถ้ามีรูปร่างเป็นสามเณรบ้างมีรูปร่างเป็นสามเณรีบ้างตรงความว่าเปรตพระเปรตภิกษุณีเปรตสามเณรเปรตสามเณรีได้กล่าวว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหามีทั้งบาทมีทั้งจีวรมีทั้งประคตเอวเขาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นที่สะพายอยู่ติดตัวอยู่ลุกเป็นเปลวไฟลุกโชติช่วงแผดเผาร่างกายของตนตลอดเวลา ก็แล้วเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้แต่เสียงส่งเสียงร้องครวญครางอยู่บนอากาศเป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นที่สุดได้กล่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวโทษถึงเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้กล่าวว่าในชาติก่อนคือในสมัยที่เปรตทั้งหลายนี้เป็นคนบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วกัน เป็นคนก็เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ท่านพูดซ้ำกันคือในสมัยที่เขาเป็นมนุษย์มีโอกาสประเสริฐที่สุดโดยที่มีโอกาสได้เข้าอุปสมบทบรรพชาเป็นภิกษุภิกษุณีนางสิกขมานาสมณเณรสมณเณรีในพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสก แต่ว่าความประพฤติของบรรดาภิกษุณีสิกขมานาสมณเณรสมณเณรีทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคารพในพระธรรมวินัยท่านบอกว่าประพฤติผิดธรรมผิดวินัยมีอาจาระอันชั่วช้าคำว่าอาจาระหมายความประพฤติ มีความประพฤติชั่วช้ามากไม่นำพาในอันที่จะปฏิบัติตามพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อถึงการกิริยาแล้วก็ได้เกิดเป็นสัตว์นรกในแดนนรกอยู่สิ้นการช้านานขันหมดกรรมจากแดนนรกแล้วเศษกรรมชั่วยังมีจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในวิสัยภูมินี้ท่านบอกว่าน่าทุเรศมากคือทรงเพศเป็นภิกษุภิกษุณีนางสิกขมานาสมณเณรสมณเณรีก็ถูกไฟไหม้เผาลอยไปในอากาศมีความเร่าร้อนส่งเสียงโอดโอยได้กล่าวว่าก่อนที่จะมาเป็นเปรตนี้ก็เป็นต้องตกนรกมาก่อนในอ่านของท่านต่อไปนี่อ่านนะบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้เล่ามาทั้งหมดนี้ท่านกล่าวว่าถ้าหากว่าผู้มีปัญญาทั้งปวงได้พิจารณาให้ดีก็จะเห็นได้ว่าเป็นเปรตเศษบาปทั้งสิ้นคือเป็นเปรตประเภทที่ได้ประกอบกรรมที่เป็นอกุศลทำความชั่วไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปไว้ทุกขเวทนาสาหัสอยู่ในนรกแล้วเมื่อเศษกรรมยังไม่หมดก็กลับมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าคำว่าเปรตทั้งหลายในที่นี้ไม่เป็นเรื่องเลยขอบรรดาท่านทั้งหลายที่นำเรื่องนี้มากล่าวก็กล่าวตามบาลีนี้ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นการเตือนใจบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายและก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเวลาที่จะบำเพ็ญกุศลก็ขอให้ทุกคนตั้งใจดูจริยาของภิกษุสมณเณรเป็นสำคัญ
ถ้าภิกษุสมณเณรท่านใดมีความเคารพในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดีอย่างนี้เราก็บำเพ็ญกุศลร่วมด้วยได้ถ้าบังเอิญท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ธรรมะส่วนนั้นภิกษุสมณเณรทั้งหลายไม่ยอมเคารพประพฤติผิดพระธรรมวินัยด้วยประการทั้งปวงตัวอย่างเช่นปฏิบัติหนักมาในความโลภอยากจะร่ำรวยในทรัพย์สินต่างๆโดยไม่ชอบธรรมเป็นการสะสมทรัพย์สินอย่างหนึ่งแสวงหาทรัพย์สินเพื่ออาชีพอย่างหนึ่งในสมัยที่อุปสมบทบรรพชาอยู่ในพระพุทธศาสนาหรืออีกประการหนึ่งมีจิตใจมั่วสุมในกามารมณ์ยังไม่ละความรักในเพศหรือว่าเป็นผู้มักโกรธพยาบาทจองล้างจองผลาญในบุคคลที่ตนไม่ชอบใจและมีความหลง หลงไหลอยู่ในชีวิตของตนมีเมาในชีวิตไม่มีความรู้สึกว่าอัตภาพร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกขังที่เต็มไปด้วยกำลังของความทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตาที่เต็มไปด้วยกำลังที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดมัวเมาในชีวิตมัวเมาในทรัพย์สินมัวเมาในลาภสักการะแล้วก็มัวเมาในความเป็นใหญ่ติดอยู่ในโลกธรรมทั้ง8ประการคือติดอยู่ในลาภอยากรวยติดอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ติดอยู่ในความสุขในกามารมณ์ติดอยู่ในสรรเสริญทั้งนี้ถือว่าท่านผู้นั้นไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนให้บรรดาภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนาปฏิบัติอยู่ในกฎ3รายการคืออธิศีลสิกขามีสิกขายิ่งมีศีลบริสุทธิ์อธิจิตสิกขาทำทานสมาบัติให้เกิดอธิปัญญาสิกขาทำใจให้มีความเข้าใจจริงในขอบเขตของพุทธศาสนาคือรู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริงว่าโลกทั้งหมดจะเป็นคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดีเป็นของไม่เที่ยงในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกมีการสลายตัวไปในที่สุดถ้าจิตเรายังมั่วสุมอยู่ในโลกเพียงใดก็ชื่อว่าเรายังพอใจในความทุกข์ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะพระพุทธเจ้าสอนให้ละถ้ามาเอิญท่านหลายเหล่าใดหรือท่านใดยังมีความพอใจในความรักระหว่างเพศมีความโลภมีความโกรธมีความหลงไม่ทำกำลังใจของตนให้พ้นจากความโลภความโกรธความหลงท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่ว่าเป็นผู้ตกอยู่ในขอบเขตของอบายภูมิไม่ใช่พุทธสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นปฏิบัติผิดถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปสนับสนุนบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้นเข้าก็เป็นอันว่าท่านเดินทางผิดร่วมกันไปเวลาตายก็ลงนรกเช่นเดียวกันเกิดมาเป็นเปรตก็เป็นเปรตด้วยกันอย่างพระกบิณเป็นต้นที่พาแม่และก็น้องสาวลงอเวจีมหานรก เมื่อตัวลงแล้วก็ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความรักใคร่ซึ่งกันและกันปฏิบัติร่วมกันเมื่อผิดก็ผิดร่วมกันตายแล้วก็ลงนรกเหมือนกันถ้าหากว่าเรามีความเคารพในสาวกขององค์สมเด็จพระทรงธรรมที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยเมื่อท่านดีแล้วก็ดีด้วยเมื่อท่านไปสวรรค์เราก็ไปสวรรค์ด้วยท่านไปเป็นประเสริฐเป็นพรหมเราก็เป็นพรหมด้วย
แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดในนิพพานเราก็นิพพานด้วยเกิดแล้วไม่เกิดไม่ทราบเดี๋ยวไปนิพพานก็แล้วกันนี่ขอเตือนใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาภิกษุสามเณรไว้ว่าอย่าประมาทในชีวิตอย่าหลงผิดว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วจะมีแต่ความดีถ้าความชั่วเข้ามาถึงตัวก็ดูอย่างพระมหากบิณหรือว่าเทวทัตเป็นต้นสำหรับเรื่องนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปยังมีอีกก็มีอีกเปรตหนึ่งเจ้าเปรตอะไรดีเรื่องราวของท่านยาวเหลือเกินคือก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเปรตมาพูดในมากนักแต่ความจริงก็จะมาพูดกันสักพอสมควรเอาเปรตปรัตตูปชีวีเปรตดีไหมนี่ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยในวันนี้นะปรัตตูปชีวีเปรตนี่ขอเล่าในความย่อก็เป็นนั้นว่าขอเล่าเรื่องของเปรตซึ่งเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเพราะเปรตคุณเพิ่งจะเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารในความจริงจะถือว่าญาติจริงๆมันก็ไม่ใช่ญาติเดี๋ยวท่านจะหาว่ามาโมมีปูปีตานังหาว่าท่านเป็นญาติแต่ความจริงไม่ใช่แท้ๆและความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอะไรกันแน่นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่เองคือสมเด็จพระสมณะโคดมทรงอุบัติขึ้นในโลกเวลานั้นพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ลำบากเท้าเธอมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ถวายพระเวรุวันในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อถวายพระเวรุวันแล้วก็ปรากฏว่าไม่เร็วที่ส่วนกุศลในเวลากลางคืน ในเวลากลางคืนปรากฏว่ามีเสียงประหลาดร้องไปทั้งปราสาททำจิตใจของพระเจ้าพิมพิสารให้หวั่นหวาดในเรื่องนี้สมเด็จพระตอนเช้าพระเจ้าพิมพิสารได้ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระเวรุวันในกาลครั้งนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันจะได้ทรงพยากรณ์ว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภารเสียงที่ได้ยินพานได้ฟังนั้น ไม่ใช่เสียงอะไรเป็นเสียงของเปรตซึ่งเป็นผู้ซึ่งเป็นผู้ได้เคยมีสัมพันธ์กับพระองค์มาจะกล่าวว่าเป็นญาติก็ไม่ถูก เพราะว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุตตะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้นในโลกระหว่างนั้นก็มีพระราชบิดาเป็นพระราชาได้อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายพระตาหารโดยขอพรว่าในเมื่อข้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ขอองค์สมเด็จพระบรมครูจงอย่าไปสู่ประตูบ้านเองขอให้โปรดข้าพระพุทธเจ้าก่อนจนกว่าจะตายสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับแต่ได้ว่าการบำเพ็ญกุศลพระราชาก็ไม่ได้เหมาไว้แต่พระองค์เดียวใครจะมาถวายทานร่วมด้วยพระองค์ก็ไม่ทรงห้ามแต่ต่อมาเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ส่งพระราชโอรส3 องค์เป็นแม่ทัพไปปราบข้าศึกในขณะนั้นปรากฏว่าข้าศึกพ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจพระบารมีเมื่อเสร็จจากศึกแล้วพระราชโอรสกลับมาพระราชบิดาดีใจจึงได้ให้พรว่าถ้าเจ้าต้องการอะไรพ่อจะให้ทั้งสิ้นแล้วลูกชายทั้ง3 พระองค์จึงได้กราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นข้าพระพุทธเจ้าขอรับพรว่าพรอื่นนั้นไม่ต้องการทรัพย์สินมีมากแล้ว
แต่อยากจะเป็นเจ้าภาพถวายทานในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเอาสักคนละ3 เดือนถ้าเลิกคนละ1 ปีพ่อไม่ยอมบอกให้อามาตย์นั้นไม่ได้ลูกพ่อแก่แล้วดีไม่ดีพ่อจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้นี่ท่านไม่ประมาทในชีวิตของท่านเมื่อต่อรองกันไปต่อรองกันมาก็เป็นว่าอนุญาตให้คนละเดือนให้ลูกชายเดิน3 คนเป็นเจ้าภาพในพระพุทธเจ้าได้เอาคนละ1 เดือนเป็น3 เดือนด้วยกันเมื่อเป็นที่ตกลงแล้วพระราชโอรสทั้ง3ก็เรียกนายเสมียนหรือว่าขุนคลังเข้ามาหาแล้วก็บอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราทั้ง3 คนจะบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเจ้าจงจัดเอาเงินในท้องพระคลังของเราทั้ง3 คนถวายพระตาหารแก่บรรดาภิกษุสมณเณรภิกษุณีสมณเณรีสิกขมานาตลอดเวลา3 เดือนเรื่องนี้ทั้งหมดมอบเป็นภาระของเจ้าเราไม่ยุ่งด้วยแต่ว่าขออาหารทั้งหมดสมบูรณ์บริบูรณ์แก่บรรดาพระเณรทั้งหมดภิกษุภิกษุณีทั้งหมดเมื่ขุนคลังได้รับฟังแล้วก็จัดการตามนั้นงานมันมากเลี้ยงพระนับเป็นแสนองค์นี่ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงนามว่าพระปุตตะถอยหลังไปเท่าไรไม่ทราบอันนี้หลังจากนั้นก็ไปเชิญขุนคลังเห็นว่างานหนักก็ไปเชิญเอาญาติมาให้เป็นค่าจ้างมีภาระในการเลี้ยงดูพระภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนาภายในไม่ช้าบรรดาคนนั้นหลายเหล่านั้นมาตอนแรกมาปฏิบัติคนดีตอนหลังเมื่อเชื่องเข้าก็ชักจะไม่ดีเป็นอันว่ากีดกันทรัพย์สินคืออาหารทั้งหลายที่เขาถวายสงฆ์ให้ลูกให้หลานกินบ้างตัวเองกินบ้างบางครั้งบรรดาพระสงฆ์ฉันอิ่มเรียบร้อยแล้วอาหารเหลือมากก็บอกว่าของทั้งหลายเหล่านี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยขอให้ลูกให้หลานแต่ความจริงของมากยกเอาไปบ้านหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนทั้งหลายเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วก็พากันไปเกิดในเวจีมหานรกสำหรับพระราชโอรสของพระราชาก็ไปเกิดเป็นเทวดาพระพรหมสำหรับพ่อขุนคลังคนซื่อก็ไปเกิดเป็นเทวดาหลังจากนั้นเมื่อพุทธบาทการนี้คือพระองค์สมเด็จพระเจ้าศรีทรงตรัสอุบัติขึ้นเธอก็ไปมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ด้วยขุนคลังเมื่อบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นแม้สมัยพระปุตตะนี่นานมากบรรดาเปรตทั้งหลายเราเอาเป็นตกนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตที่เรียกว่าปรัตถตูปชีวีเปรตต้องอดข้าวอดน้ำมานานแสนนานต่อมาถอยหลังจากกลับนี้ไป92 กลับมีองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงนามว่าพระปฐมุตระอุบัติขึ้นเกิดขึ้นในโลกเปรตทั้งหลายเหล่านั้นอดข้าวอดน้ำมานานจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอดข้าวอดน้ำมานานมากเมื่อไรข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสได้กินข้าวกินน้ำกับเขาบ้างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปฐมุตระขอทรงตรัสว่านับตั้งแต่นี้ไป91 กลับจะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงอุบัติขึ้นในโลกมีนามว่าพระสมณะโคดมและจะมีญาติของเจ้าคือพวกเดิมของเจ้ามีนามว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระเจ้าแผ่นดินมคตเมื่อบำเพ็ญกุศลกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตพระพุทธเจ้าองค์นั้นแล้วได้ก็โมทนาส่วนกุศลให้เธอจะมีความสุขพ้นจากความเป็นเปรตบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นคอยเวลามาถึง91 กับรวมเป็นกับที่92ในคือกลับที่ถามพระพุทธเจ้าองค์นั้น
หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงทรงตรัสว่าเสียงที่พระองค์ได้ทรงฟังเมื่อคืนก็เป็นเสียงบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาร้องให้ทราบเพราะว่าเมื่อวานนี้พระมหาบพิตรได้ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาคอยอยู่นานไม่มีโอกาสที่ได้ส่งเสียงร้องตักเตือนพระเจ้าพิมพิสารยิ่งกล่าวทูลองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่าทำยังไงเปรตทั้งหลายเหล่านั้นจะมีความสุขเพราะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ถ้าพระองค์จะมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์กับบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นขอพระองค์จงพระราชทานทรัพย์ถวายภัตตาหารเลี้ยงดูบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เธอจะมีความสุขพระเจ้าพิมพิสารจึงได้อาราธนาองค์สมเด็จพระพิชิตมารพร้อมด้วยพระสงฆ์500 รูปไปฉันในพระราชนิเวศเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระบรมโลกได้เทศน์โมทนาแล้วพระเจ้าพิมพิสารยังได้อุทิศส่วนกุศลว่าอีทังโนยาตีนังโหตุซึ่งแปลเป็นใจความว่าขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าเมื่อท่านเอาทิศส่วนกุศลเพียงเท่านี้บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้รับโมทนาก็กลับอัตภาพจากความเป็นเปรตหมดจากความหิวมีร่างกายอิ่มมีความสวยสดงดงามมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขมีอาหารที่เป็นเครื่องบริโภคแต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องประดับคือผ้านุ่งผ้าห่มไม่มีเขามีหน้าที่จะสร้างบาปไม่เคยทำบุญก็มีความเดือดร้อนตอนกลางคืนเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเข้าพระแท่นบรรทมจึงได้เข้าไปแสดงตนให้ปรากฏยืนให้เห็นได้เห็นเวลายืนคนจะหันหลังให้ถ้าหันหน้าให้พระเจ้าพิมพิสารคงทนไม่ไหววิ่งหนีแน่เพราะเทวดาแก้ผ้าในเราสงสัยเมื่อคืนนี้เปรตส่งเสียงร้องวันนี้ไม่ร้องเป็นเทวดามีหน้าตาสวยสดงดงามแต่หาเสื้อผ้าไม่ได้ตอนเช้าจึงได้ไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยถวายผ้าผ่อนท่องสบายไว้ในพระพุทธศาสนาเมื่อพระองค์จะทรงสงเคราะห์ก็ต้องถวายผ้าไตรจีวรกับบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาพระเจ้าพิมพิสารก็นิมนต์พระทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลถวายผ้าภัตตาหารแล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรกับพระอุทิศส่วนกุศลให้เป็นว่าเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็มีเครื่องทิพย์บริโภคสมบูรณ์ไม่มารบกวนต่อไปนี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเอาข้อนี้มาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายก็เพื่อจะทราบว่าขึ้นชื่อว่าของสงฆ์ หรือว่าขอส่วนรวมนี่ถ้าจะทำอะไรก็ให้เป็นไปด้วยจิตบริสุทธิ์อย่ากันหน้าอย่ากันหลังอย่าบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเวลาพระฉันอิ่มแล้วก็บอกนี่จะเอาไปให้ลูกนี่จะเอาไปให้หลานในที่สุดก็ขนของที่เหลือนั้นเอาไปกินแต่คนเดียวไม่ควรจะแจกเป็นแบ่งทานกันไปในการบางครั้งที่เห็นของอะไรดีๆพระไม่ทันจะฉันก็หยิบโน่นนิดหยิบนี่หน่อยกินเองบ้างให้ลูกให้หลานบ้างการบุญของเธอทั้งหลายต้องไปตกอเวจีมหานรกแล้วมาเป็นเปรตอดข้าวอดน้ำสิ้นการนานมีความลำบากอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายถ้าไม่ต้องการมีทุกข์อย่างนี้
ถ้าควรสร้างความดี3รายการคือ1ทานการให้2ศีลทำใจและวาจาให้บริสุทธิ์3ภาวนาได้แก่เจริญจิตให้ทรงอยู่ในด้านของความดีที่เรียกว่าสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาตามที่บรรดาท่านหลายปฏิบัติอยู่อย่างนี้ถ้าทุกท่านปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินดาสีที่ทรงแนะนำทุกท่านจะพ้นจากอบายภูมิทั้ง4รายการคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทางที่จะไปได้ก็คือมีสวรรค์พรหมนิพพานในที่สุดถ้าเราสำหรับเรื่องราวของเปรตตัวอย่างในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีอากีดกันทรัพย์สินคืออาหารทั้งหลายที่เขาถวายสงฆ์ให้ลูกให้หลานกินบ้างตัวเองกินบ้างบางครั้งบรรดาพระสงฆ์ฉันอิ่มเรียบร้อยแล้วอาหารเหลือมากก็บอกว่าของทั้งหลายเหล่านี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยขอให้ลูกให้หลานแต่ความจริงของมากยกเอาไปบ้านหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนทั้งหลายเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วก็พากันไปเกิดในอเวจีมหานรกสำหรับพระราชโอรสของพระราชาก็ไปเกิดเป็นเทวดาพระพรหมสำหรับพ่อขุนคลังคนช่วยก็ไปเกิดเป็นเทวดาหลังจากนั้นเมื่อพุทธบาทการนี้คือพระองค์สมเด็จพระจินดาสีทรงตรัสผู้บาทขึ้นเธอก็ไปมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์โดยขุนคลังเมื่อบรรดาสำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ก็จะขอนำมาเปรตประเภทที่เรียกว่าเป็นปรัตถตูปชีวีเปรตแต่ว่าปรัตถตูปชีวีเปรตนี่ก็แบ่งเป็น2อย่างด้วยกันคือประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนักก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนานจนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติและก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างนี้เรียกว่าปรัตถตูปชีวีเปรตประเภทที่หนักมากสำหรับปรัตถตูปชีวีเปรตที่มีประเภทในกรรมเบาใกล้จะหมดเปรตประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบรรดาคนและสัตว์ที่ตายแล้วหรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ที่หลั่งไหลมาได้เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัตถตูปชีวีเปรตที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามากวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องราวของปรัตถตูปชีวีเปรตจัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุดแล้วก็พบพระอริยเจ้าคือพระสารีบุตรถ้าเวลาพอก็จะนำมาเปรตที่พบบรรดาท่านอุบาสกผู้เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกัน มาเล่าให้ฟังอีกสักเปรตหนึ่งเป็นอันว่าเรื่องเปรตหน้าอบายภูมิแล้วก็ของดกันเพียงแค่วันนี้ว่าเรื่องอบายภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปจะ3 ปีมันก็ไม่จบขอนำมาเล่าไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเรื่องนี้ก็ต้องปรารภพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกล่าวว่าในการครั้งหนึ่งพระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติตามแบบฉบับของพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่งยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องนุ่งห่มร่างหน้าตาน่าเกลียดรูปผอมมีร่างกายสะพรั่งไปด้วยเส้นและเอ็นเห็นเส้นเห็นเอ็นชัด
จึงได้ถามว่าดูก่อนนางเธอที่มีความสู้ผอมมากมีซี่โครงขึ้นมีเส้นเอ็นตามเต็มไปหมดอยากจะทราบเธอเป็นใครจึงมายืนอยู่ณที่นี้นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันเป็นเปรตเมื่อเข้าถึงทุกขติคือยมโลกได้แก่นรกแล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมดยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์โลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเปรตก่อนพระเถระฟังแล้วจึงถามว่าเธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ความชั่วที่เธอทำด้วยกายวาจาใจเป็นอย่างไรเราอยากจะทราบผลของกรรมนั้นนางเปรตก็ตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อก็ดีแม่ก็ดีและญาติก็ดีที่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจะพากันชักชวนดิฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายแต่คนประเภทนี้ไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพวกฉันนั้นเป็นคนมิจฉาทิฏฐิไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลในทานบารมีเป็นต้นดังนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้ผ้ามีความหิวมีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลาที่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิดมาจากนรกแล้วก็มาเป็นเปรตถูกทรมานเช่นนี้อยู่5 ปีเสร็จแล้วที่กล่าวมานี่ก็เป็นผลของกรรมที่ดิฉันทำไว้ในชาติก่อนที่ไม่ได้มีจิตเลื่อมใสในบรรดาท่านผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีอนุภาพมากขึ้นทันขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่จงได้โปรดอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลมาให้ฉันบ้างขอท่านจงเปลื้องดิฉันจากความทุกข์นี้ด้วยเถิดนี่ฟังแล้วก็จำให้ดีเปรตเขาไม่ได้บอกว่าให้แก่เขาให้พระสารีบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งอุทิศส่วนกุศลให้แก่เขาสำหรับท่านพระสารีบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์ทั้งหมดก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้วเพราะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเป็นอย่างดีจึงได้รับคำว่าจะสงเคราะห์แล้วต่อมาเวลาเช้าหลังจากบิณฑบาตเสร็จมาถึงที่ฉันภัตตาหารเวลานั้นข้าวปลาก็หายากพระมีความเป็นอยู่แบบลำบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเราข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉันท่านก็พยายามจึงได้ถวายข้าวประมาณ1 คำกับผ้าประมาณมีผืนหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือกับน้ำอีกขันหนึ่งแก่บรรดาภิกษุรูปหนึ่งแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับนางเปรตนั้นพอท่านพระสารีบุตรเถระอุทิศส่วนกุศลให้ข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่มก็บังเกิดขึ้นทันทีแต่บรรดานางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั้นก็เลิกจากความเป็นเปรตเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพธิดามีผ้านุ่งผ้าห่มอันเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค่ายิ่งกว่าผ้าในแคว้นกาสีคำว่าผ้าในแคว้นกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุดเป็นกล่าวว่านางมีอภรณ์วิจิตรงดงามมากแล้วก็เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร
นี่เป็นอันฟังให้ดีนะว่าท่านพูดบำเพ็ญกุศลให้นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้าพระอริยเจ้าทำผลนิดเดียวทำกุศลนิดเดียวย่อมมีอานิสงส์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทำบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกำลังน้อยไปหน่อยนางเข้าไปหาพระสารีบุตรแสดงกายความสวยงามปรากฏชัดมีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางเทพธิดาพระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจยังได้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาเธอมีวรรณะงามอย่างยิ่งส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศสถิตอยู่ดุจดวงดาวประกายพฤกษ์เธอมีวรรณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผลแล้วก็วิมานของเจ้านี้มีสำเร็จแล้วไปด้วยแก้วหลายประการมีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจเพราะอาศัยกรรมอะไรของเธอดูก่อนนางเทพธิดาเธอผู้มีอานุภาพมากเราขอถามเธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้รู้จึงได้มีอานุภาพอันรุ่งเรืองและมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศเพราะผลกรรมที่เป็นกุศลอะไรนี่เป็นอันว่าคืนก่อนพระสารีบุตรเห็นเธอในสภาพเปรตตอนเช้าท่านได้ให้ข้าว1 คำแล้วก็น้ำ1 ขันผ้า1 ชิ้นประมาณ1 คืบผู้ที่ส่วนกุศลให้เธอมีอานิสงส์ที่อย่างนี้นี่ต่อไปว่านางเทพธิดาเนี่ยก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรตแต่คุณเจ้าผู้เป็นมุนีคือมีความรู้มีความกรุณาในโลกเห็นดิฉันสู้ผอมถูกความหิวแผดเผาเลยกลายมีหนังแตกเป็นริ้วเป็นรอยโดยทุกขเวทนาได้ให้ข้าวคำหนึ่งผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแก่ภิกษุแล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดิฉันผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่งนั่นที่พระคุณเจ้าให้แล้วดิฉันเป็นผู้ประกอบด้วยกามที่น่าปรารถนาคำว่ากามนี่แปลว่าความใคร่นะจะเป็นนึกถึงเรื่องอื่นเข้าเป็นผู้ประกอบด้วยกามที่นึกว่าความใคร่ที่น่าปรารถนาคือมีพวกมีอาหารบริโภคอาหารมีข้าวมีรสหลายอย่างหรือว่ามีรสเป็นพันๆอย่างหรือว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันปีแต่ความจริงนางเทพธิดาเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมีความอิ่มเหมือนกับคนที่มีการกินข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้นขอพระคุณท่านจงดูผลแห่งการที่ให้ผ้าประมาณฝ่ามือที่ดิฉันได้รับนี้เถิดในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงามมีร่างกายอิ่มเอิบเหมือนกินอาหารเป็นพันปีเพราะข้าวคำเดียวที่พระสารีบุตรให้นี่ต่อไปเขาบอกถึงอานิสงส์ที่พระสารีบุตรได้ถวายผ้าประมาณ1 คืบกับพระก็เพราะว่าเขาบอกว่าผ้าที่ท่านถวายประมาณ1 คืบที่ได้อุทิศส่วนกุศลฉันรับแล้วเมื่อได้สงอย่างนี้เสื้อผ้าในแว่นแคว้นของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้านุ่งผ้าห่มของดิฉันมีมากกว่านั้นอีกจะมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าป่านผ้าฝ้ายผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวมีราคามีค่ามากห้อยอยู่ในอากาศดิฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมันนุ่งห่มขอพระคุณท่านจงดูผลแห่งการให้ข้าว
และต่อไปก็บอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ำขันหนึ่งที่ดิฉันได้รับอยู่ขณะนี้นี่เลยที่เขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแยะเป็นผ้าทิพย์นี่ที่พูดว่าผ้าขนสัตว์ผ้าอะไรเนี่ยเป็นผ้าทิพย์ทั้งหมดเพราะว่าพระสารีบุตรถวายทานแก่พระองค์นั้นด้วยผ้าหนึ่งคืบแล้วต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถวายน้ำหนึ่งขันกับพระรูปนั้นผู้ที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันได้รับอานิสงส์อย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าสระโปกรณีสี่เหลี่ยมลึกอันบุญที่สร้างไว้แล้วดีมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกินจะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้แล้วก็ดาดไปด้วยดอกบัวคือปฐมชาติและดอกอุบลเต็มด้วยน้ำอันดาดไปด้วยเกสรบัวดิฉันปราศจากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญดิฉันมานี่ก็เพื่อจะไหว้พระคุณเจ้าผู้เป็นปราชญ์ด้วยความที่พระคุณเจ้าได้มีความกรุณาแก่ดิฉันนี่ฟังไว้แล้วก็จำว่าสำหรับการบำเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทำบุญแบบนี้ในความจริงอยากจะได้สามเรื่องจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อยจะมีนักจบแค่นี้ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่งท่านพระสารีบุตรได้เห็นเปรตผู้ผอมโซมมีแต่ที่โครงท่านผู้เป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดผู้ผอมมีตัวสะพรั่งบริเส้นเองชื่อผอมท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทำไมนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านคือได้ชาติไกลไปแล้วนานดิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหะคือเสลดที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เขื่อนแต่ก่อนกินโลหิตผู้หญิงทั้งหลายที่คลอดบุตรและโลหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่เขาเป็นแผลที่ไหลออกมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของหญิงของชายและหญิงที่ตายแล้วกินหนองกินเลือดกินหนองกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยงเพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัยเวลานอนก็เป็นนอนบนเตียงของบุคคลผู้ตายซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในวัฏชาท่านเป็นแม่เปรตคนนี้เคยเป็นแม่พระสารีบุตรมาในสมัยประมาณพันชาตินางกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอลูกจะให้ทานแล้วอุทิศส่วนกุศลผลบุญมาให้แม่บ้างแม่จะได้มีความสุขจะได้พ้นจากการหิวจากการกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสักทีหนึ่งท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคำของมารดานี่จำให้ดีในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้แก่เขาโดยตรงว่าทำบุญอะไรก็ตามทำแล้วอุทิศส่วนกุศลให้นี่จะเอาสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหวท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์มารดาได้ฟังคำของมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคัลลานะเถระและพระอนุรุตและท่านพระกัปปินะร่วมกันแล้วสร้างกุฏิซึ่ง4 หลังในทิศทั้ง4และถวายกุฏิเหล่านั้นเป็นของสงฆ์และให้ข้าวให้น้ำแก่สงฆ์อุทิศส่วนกุศลให้แก่มารดาขณะที่อุทิศส่วนกุศลนั่นเองข้าวและน้ำและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระสารีบุตรทำแล้ว
ภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพธิดานุ่งห่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แป้งกาสีประดับไปด้วยอาภรณ์อันวิจิตรเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านพระโมคคัลลานะจึงถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาท่านมีวรรณะงอกงามยิ่งนักวรรณะแปลว่าผิวพรรณส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศสถิตอยู่ดุจเป็นดาวประกายทิศท่านมีวรรณะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลที่สำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ก็เพราะอาศัยกรรมอะไรแล้วโภคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมาเกิดแก่ท่านเพราะอาศัยกรรมอะไรดูลก่อนนางเทพธิดาผู้มีอานุภาพมากอาตมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้อันหนึ่งท่านมีอานุภาพรุ่งเรืองถ้ามีรัศมีกายสว่างไสวไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไรนางเทพธิดาตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านพระสารีบุตรในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติไม่ได้ทำความดีไปเกิดเป็นเปรตเทียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วจึงกินน้ำลายน้ำมูกเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้วได้กินมันเหลวแห้งซากศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอนกินโลหิตของหญิงที่คลอดบุตรและโลหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและศีรษะหรือที่เป็นแผลกินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าผู้ชายและหญิงได้กินหนองได้กินเลือดของสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วของมนุษย์ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าดิฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนบันเทิงไหนบันเทิงอยู่ก็เพราะว่าชายของท่านพระสารีบุตรถ้าแต่ท่านผู้เจริญที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้พระสารีบุตรผู้เป็นปราชญ์ผู้มีความอนุเคราะห์เรื่องนี้เห็นจะไม่ต้องอธิบายฟังแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันว่าพระอริยเจ้าเนี่ยทำบุญนิดเดียวมีอานิสงส์ใหญ่อย่ารีบรับขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีกสักเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบเอามาเล่าสู่กันฟังหรือว่าคำนี้เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเราที่ได้ทิพย์จักขุญาณแล้วก็ได้ฌานได้มันอันนี้เรียกว่าได้อุปจารสมาธิก็แล้วกันที่วันนันทาเพราะเรียกวันนันทาเปตวัตถุเรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตตันตปิฎกสุตตันตปิฎกขุทกนิกายเปตวัตถุเป็นกล่าวว่านันทเสนาอุบาสกนั่งกรรมฐานทำสมาธิจิตก็ถึงอุปจารสมาธิอย่างพวกเราทำกันได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน่าเกลียดตัวขรุขระน่ากลัวมีตาเหลืองเขี้ยวงอกออกเหมือนหมูถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใครนางตอบว่าข้าแต่ท่านนันทเสนเมื่อก่อนฉันชื่อนันทาเป็นภรรยาของท่านได้ทำกรรมมันลามกไว้จึงจากโลกนี้ไปสู่โลกเปรตท่านนันทเสนถามว่าเธอทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดุร้ายหยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคำชั่วหยาบแก่ท่านเมื่อจากท่านไปจึงไม่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ท่านนันทเสนยังถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกันนางไม่แก้ผ้ายืนมันไม่เป็นเรื่องล็อกเสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอขอเธอจงนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือนไปเรือนแล้วจะได้ผ้าจะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุขจะได้ชมบุตรและลูกสะใภ้ของเธอ
หมายความเป็นเมียชาตินั่นเองนางเปรตก็ตอบว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันด้วยมือของท่านก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉันถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะสงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทำแบบนี้นะขอท่านจงเลี้ยงดูภิกษุทั้งหลายผู้สมบูรณ์บริศีลผู้ปราศจากราคะคือไม่มีความกำหนัดยินดีในเพศเป็นผู้สูตรคือทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มหนำสำราญแล้วให้ข้าวให้น้ำแล้วทุกส่วนกุศลไปให้ฉันเมื่อท่านทำอย่างนี้ฉันจะมีความสุขนี่ญาติโยมจำให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผารถกระดาษเผาแบงกระดาษผีไม่เอาละไอ้กระดาษประเภทเผานะเขาต้องให้กันแบบนี้หรือเวลา3 นาทีเล่าลัดก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลยท่านนันดาเสนก็ปฏิบัติตามนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคือถวายแก่พระอรหันต์ในสมัยนั้นพระอรหันต์มีอยู่เพราะเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงพระชนชีพในที่สุดทำเสร็จแล้วท่านนันดาเสนก็อุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่นางเปรตผู้เป็นพัญญาเมื่อนางเปรตผู้เป็นพัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบด้วยทิพย์มีความสวยสดงดงามมีเครื่องประดับอันเป็นทิพย์มีแสงสว่างจากกายมีวิมานเป็นที่อยู่มีสาปุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมากจึงปรากฏกายให้นันทเสนทราบในคืนหลังท่านนันทเสนผู้เป็นสามีเห็นก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครจึงถามว่าแม่เทพธิดาเธอเป็นใครนางก็ตอบว่าท่านนันทเสนฉันเป็นพัญญาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจำไม่ได้หรือนี่แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านบอกว่าจะเอาข้าวให้กินยาผ้าให้นุ่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉันถ้าจะให้สำเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาอาหารแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ผู้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปแต่ว่าท่านนำไปถวายแก่บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายอานิสงส์ยิ่งมากอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นว่านางเปรตก็มีความสุขเวลามันก็หมดคนดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้ารับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจำนำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทำจิตของตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมือนนันทเสนก็แล้วกันสามารถจะสัมผัสกับผีกับเทวดาได้เท่านี้ก็พอสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อจากนี้ไปขอยุติขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีภาษานิบุตรทำแล้วภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพธิดานุ่งห่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แป้งกาสีประดับไปด้วยอาภรณ์วิจิตรเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านพระโมคคัลลานะจึงถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาท่านมีวรรณะงอกงามยิ่งนักวรรณะแปลว่าผิวพรรณส่องสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศสถิตอยู่ดุจเป็นดาวประกายทิศท่านมีวรรณะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลนี้สำหรับวันนี้ก็อย่าของดจากเรื่องของอบายภูมิเพราะถือว่าเรื่องของอบายภูมิตามที่เล่ามาแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าเป็นการสมควรที่ยังงดไม่ได้แล้วด้วยว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าจะนำมาเล่าสู่กันฟังคิดว่าเวลา3 ปีมันก็ไม่จบท
ที่นำมาเล่าสู่กันฟังไปบ้างพอสมควรก็ถือว่าเป็นเพียงบุคคลตัวอย่างเท่านั้นคือบุคคลตัวอย่างที่ประกอบความเลวก็ได้รับผลความเป็นทุกข์บุคคลที่ประกอบความดีรับผลความเป็นสุขแต่ส่วนที่แล้วมาเป็นเรื่องของความเลวความจริงการประพฤติปฏิบัติในด้านความเลวนี่ย่อมมีผลในชาติปัจจุบันไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องรอรับผลชาติหน้าเสมอไปสมมติอย่างที่เราด่าเขาแทนที่เขาจะยิ้มรับเขาก็ด่าตอบเราคิดประทุษร้ายเขาก็คิดประทุษร้ายเราอกตัญญูไม่รู้คุณคนความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้นกับเราคือไม่มีใครเขาอยากจะเลี้ยงเขาอยากจะคบหาสมาคมนี่เป็นตัวอย่างฉะนั้นกรรมของบุคคลที่สร้างความชั่วทำตัวให้ลงนรกแล้วก็ยังไม่พอเมื่อเศษกรรมยังไม่หมดก็ต้องมาเกิดเป็นเปรตนี่นับจนเป็นลำดับได้12ระดับกว่าจะผ่านเปรตมันได้ก็ใช้เวลาเป็นนับเป็นร้อยกับจากเปรตก็มาเป็นอสุรกายจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์ดิบฉันเมื่อเป็นสัตว์ดิบฉันจากสัตว์เล็กแล้วก็เป็นสัตว์ใหญ่มาทีละน้อยจนกว่าจะเป็นสัตว์ที่รับความเมตตาปราณีจากคนเมื่อมาเป็นสัตว์ประเภทนี้แล้วหลังจากนั้นที่ว่าใช้กรรมที่เป็นอกุศลหนักพอสมควรพ้นไปถ้ากรรมนั้นผลกรรมความชั่วยังไม่สิ้นมาเกิดเป็นคนก็ยังเป็นคนดีไม่ได้รายการหนึ่งอาจจะมีร่างกายทุพพลภาพไม่มีความสมบูรณ์รายการที่สองมันสมองอาจจะเฉยชาไม่มีความเฉลียวฉลาดรายการที่สามฐานะไม่ดีตามสมควรหาเรื่องตัวไม่ค่อยจะพอกินอย่างนี้เป็นต้นและรายการที่สี่ก็จะกลายเป็นคนที่มีความไม่สมบูรณ์แบบร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ยากมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่จัดว่าเป็นอกุศลกรรมขึ้นชื่อว่าอกุศลกรรมความชั่วที่เราทำไว้แล้วในอดีตที่จะติดตัวมาในชาตินี้ที่เราจะมองเห็นได้ง่ายก็คือหนึ่งคุณที่ละเมิดปาณาติบาตเกิดในชาตินี้เป็นคนอายุสั้นพลันตายหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนรายการมีสองคนที่มีโทษอธินาทานคนประเภทนี้เกิดมาแล้วมีความยากจนเข็ญใจทรัพย์สินทั้งหลายที่หามันได้ก็ไม่พอกินไม่พอใช้นอกจากนั้นมีทรัพย์เท่าไรก็มีความเสื่อมมีความเสียอยู่ตลอดเวลาจากไฟไหม้บ้านบ้างน้ำท่วมพัดเอาทรัพย์สมบัติเสียหายบ้างลมพัดให้น้ำในบ้านพังบ้างหรือว่าถูกโจรกรรมลักขโมยบ้างอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นผลมาจากเศษของอธินาทานและสำหรับเศษผลของกาเมสุมิจฉาจารคนประเภทนี้จะมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องมีบริวารเขาเรียกว่าไม่อยู่ในวัดไม่อยู่ในคำสั่งสอนเป็นคนดื้อด้านทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ตนข้อที่สี่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเศษกรรมที่กล่าวมุสาวาทสมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าคนประเภทนี้เกิดมาเป็นคนมีวาจาเป็นที่ไม่ชอบใจของบรรดาประชาชนผู้สดับได้รับฟังพูดอะไรไม่มีใครเขาอยากเชื่อสำหรับเศษกรรมที่เสพสุราและมีไรเกิดมาในชาติใหม่เป็นคนก็กลายเป็นคนสติสตังไม่สมบูรณ์เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้างหรือไปที่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนปัญญาอ่อนบ้างอย่างนี้เป็นต้นนี่จัดว่าเป็นหลักของกรรมใหญ่สำหรับหลักของกรรมย่อยยังมีมากไปกว่านั้นเป็นอันว่าขอว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านจงทราบว่ากรรมที่เราทำแล้วเป็นอกุศล
ไม่สามารถจะทำตนของบุคคลนั้นให้มีความสุขได้ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพฉะนั้นขอทุกท่านจงละเว้นกรรมที่เป็นอกุศลคือความชั่วเสียให้หมดปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตคืออย่างน้อยมีศีลบริสุทธิ์มีการให้ทานเป็นปกติใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งใดควรไม่ควรสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งนี้เป็นอกุศลคนไม่ควรทำเราก็เว้นสิ่งนั้นและสิ่งใดที่เป็นกุศลควรปฏิบัติเพราะเป็นปัจจัยของความสุขเราทำสิ่งนั้นอย่างนี้จึงจะมีความสุขอีกรายการหนึ่งมีคนมักจะพูดกันเสมอว่าชาตินี้กรรมชั่วของเราไม่มีกรรมดีไม่ปรากฏหมายความว่าการเกิดมาแล้วเราไม่ทำความชั่วแต่แล้วเราก็ไม่ทำความดีอย่างนี้เราก็จะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้าแต่ความจริงความคิดอย่างนี้เป็นของผิดไม่ถูกแต่คนเราที่จะเกิดมาได้โดยเพราะอาศัยผลสองประการคือหนึ่งมีศีลห้าหรือว่ามีกรรมบท10อย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วเราจึงเกิดเป็นคนที่เราจะมีทรัพย์สินมากบ้างหรือน้อยบ้างก็ตามทีที่เรียกว่าพอจะมีจะกินได้ก็เพราะอาศัยของทานความดีในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในการก่อนจึงมีผลให้เราเป็นคนมีทรัพย์สมบัติการที่เราจะมีปัญญารู้จักสิว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ชั่วก็เพราะอาศัยเราเคยอบรมทำถ้าหากว่าผลอันนั้นส่งผลให้เรามามีความสุขในชาตินี้และเราไม่ทำต่อไปก็จะมีสภาพเป็นว่าคนที่มีนามีไร่เคยทำผลได้แล้วมีข้าวมีปลามีผลประโยชน์จากพืชไร่และพืชนาหลังจากนั้นเมื่อได้มาเราไม่ทำต่อกินของเก่ามันหมดไปของใหม่ไม่ปรากฏมาเราก็จะกลายเป็นคนไร้ทรัพย์ข้อนี้ก็มีปรากฏมาในพระธรรมบทคุตกนิกายคือเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในเวลานั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมครูได้แสดงพระธรรมเทศนาเทศสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทในการวันหนึ่งองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคพร้อมด้วยพระอานนท์กำลังเดินไปบิณฑบาตสมเด็จพระบรมโลกนาถทรงเห็นเด็กคนหนึ่งมีร่างกายคล้ายปีศาจคลุกฝุ่นคำว่าปีศาจหมายความว่าร่างกายไม่สวยสดงดงามแถมคลุกฝุ่นอีกด้วยช่วยให้ความไม่สวยมีมากขึ้นในตอนนี้องค์สมเด็จพระยาศรีทรงแย้มพระโอษฐ์ตามธรรมดาพระพุทธเจ้านี่ไม่ทรงยิ้มไม่ทรงแย้มไม่ทรงเราะทั้งนี้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าถ้ายิ้มก็มีเรื่องสำคัญในขณะนั้นพระนนท์ซึ่งเป็นพระอมิชาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้เห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ก็สงสัยจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระทวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ในเรื่องอะไรสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าอนันทะดูก่อนอานนท์เธอเห็นท่านอานันทเศรษฐีไหม เป็นวันนั้นว่าพระอานนท์มองไปก็ไม่เห็นความจริงพระอานนท์รู้จักท่านอานันทเศรษฐีดีแต่ถ้าว่าเวลานี้ท่านอานันทเศรษฐีตายไปเสียแล้ว
นั้นพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตรัสถามพระอานนท์ก็มองซ้ายมองขวาไม่เห็นอานันทเศรษฐีสมเด็จพระมหามุนีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เคยเห็นเด็กคนที่มีรูปร่างคล้ายๆปีศาจคลุกฝุ่นไหมพระอานนท์ก็กราบทูลตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเห็นพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เด็กคนนั้นแหละคืออานันทเศรษฐีพระอานนท์ก็สงสัยและสมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์อานันทเศรษฐีคนนี้ก็อาศัยเคยบำเพ็ญบารมีคือการให้ทานการรักษาศีลมาในการก่อนเธอเป็นผู้มีศีลเธอจึงเกิดมาเป็นคนแล้วก็อาศัยการให้ทานกองการกุศลของเธอในการก่อนคือชาติก่อนบันดาลให้เธอมาเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐีแต่ได้ว่าในชาตินี้เธอมีความรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีอยู่เป็นทั้งปู่ย่าตาปู่คือญาติผู้ใหญ่มีบิดามารดาทั้งญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปเป็นต้นเป็นคนสั่งสมไว้เธอก็มาคิดในใจว่าไอ้ทรัพย์สินของเรานี่ใช้แค่เราจะแบ่งให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่เหตุเพราะว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ช่วยกันสั่งสมขึ้นไว้เธอจึงมาตั้งใจว่าความชั่วของเราไม่มีความดีก็คงปรากฏนั่นคือเธอไม่ละเมิดในศีลทั้ง5ประการเพราะว่าเธอเป็นมหาเศรษฐีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องละเมิดศีลสำหรับศีลเธอไม่ได้สมาทานแต่ว่าเธอไม่ได้ละเมิดแต่ว่าเธอก็ถือว่าทรัพย์สินของตนมีอยู่ไม่ใช่คนอื่นที่จะมาข้องเกี่ยวแล้วตัวคนเดียวคือเราเท่านั้นเป็นผู้มีสิทธิในการใช้สอยในทรัพย์ฉะนั้นเธอจึงไม่เคยให้ทานแม้แต่สัตว์เดรัจฉานคือเศษอาหารที่กินเหลือแล้วก็ไม่ยอมให้ทานแก่สัตว์จะว่าแต่คนองค์สมเด็จพระทศพลตรัสต่อไปว่าหลังจากนั้นเมื่อท่านอนันทเศรษฐีตายแล้วอาศัยที่เธอไม่ละเมิดในศีล5แต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติในศีลเพียงแต่เขาไม่ละเมิดแล้วก็ไม่มีการให้ทานการกุศลขึ้นชื่อความเมตตาของกุศลถีคนนี้ที่จะสงเคราะห์แก่บุคคลใดย่อมไม่มีแก่เธอก็อาศัยความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏหมายความชั่วในการละเมิดศีลของเธอไม่มีแต่ความดีในการสมาทานศีลปฏิบัติในศีลไม่มีความดีในการในกรุณาความสงสารคือสงเคราะห์บุคคลอื่นก็ไม่มีฉะนั้นเมื่อเธอตายจากคนแล้วเธอไม่มีศีลเธอไม่เคยให้ทานเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้เพราะคนที่จะเกิดเป็นเทวดาต้องมีศีลมีทานหรือถ้าจะไปเกิดในท้องของคนที่มีทรัพย์สินก็ไปเกิดไม่ได้เพราะคนที่มีทรัพย์สินจะมากหรือน้อยก็ตามเขาต้องเคยมีศีลเคยมีทานมาก่อนเด็กที่จะไปเกิดได้เพราะการเกิดของเด็กจะต้องมีภาวะเสมอกันคล้ายคลึงกันกับบิดามารดาคือมีศรัทธาเสมอกันมีจาคะการบริจาคทานเสมอกันมีศีลเสมอกันมีปัญญาเสมอกันจึงจะไปเกิดร่วมในท้องในเด็กคนนั้นได้นี่อาศัยอนันทเศรษฐีความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏจึงจำเป็นต้องไปเกิดในครรภ์ของคนขอทานในเมื่อเธอเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์ของคนขอทานวันรุ่งขึ้นจากนั้นคณะบุคคลผู้ขอทานมีมากเขาตั้งกันเป็นสมาคมคำว่าสมาคมนี่แปลว่าไปร่วมกันให้อยู่ร่วมกันทำงานร่วมกัน
วันนั้นสมาคมขอทานไปขอที่ไหนไม่มีใครเขาให้เมื่อตอนเย็นหัวหน้าสมาคมหรือท่านประธานขอทานก็มาคิดในใจว่าคนกาและกณีคนจะเกิดขึ้นแล้วในคณะของเราจึงได้แบ่งบุคคลออกไปสองส่วนใดที่มารดาของท่านอานันดเศรษฐีที่อยู่ในท้องไปด้วยส่วนนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับทานในที่สุดหัวหน้าขอทานก็จัดออกเป็นรายบุคคลแยกกันไปหากินคนอื่นได้กินหมดแม่ของท่านอานันดเศรษฐีที่ท่านยังอยู่ในท้องไม่มีทางได้กินท่านประธานขอทานหรือว่านายกขอทานนายกกับเราผู้นำจึงทราบว่าคนกาและกณีไม่เกิดในท้องของหญิงคนนี้ว่าตามปกติเธอขอทานได้เสมอจึงได้สั่งเธอบอกไม่ต้องไปหากินคนอื่นหามาแล้วมาแบ่งให้กินเพราะเขาถือว่าไม่ใช่โทษของเธอมันเป็นโทษของเด็กในท้องฉะนั้นเมื่อเด็กนี้คลอดมาแล้วถ้าวันไหนมารดาไปขอทานเอาลูกไปด้วยวันนั้นไม่ได้กินนี่มันเป็นอานิสงส์ของบุคคลที่ไม่เคยให้ทานต่อมาเมื่อโตขึ้นพอเดินได้แข็งแรงมารดาก็บอกว่าเจ้าจงไปตามทางของท่านเจ้าจงไปตามทางของเจ้าเอากระเบื้องแตกใส่มือให้บอกว่าเจ้าไปหากินเองแม่เลี้ยงเจ้าไม่ได้เด็กน้อยคนนั้นก็กระเซาะกระเซิงไปไม่รู้จะไปทางไหนอาศัยที่ตายจากคนเกิดเป็นคนก็เหมือนกับคนที่หลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ก็ยังจำได้ทุกอย่างว่าเราเคยเป็นมหาเศรษฐีบ้านของเราอยู่ตำบลนั้นตำบลนี้ก็เดินตรงไปที่บ้านกำลังจะเข้าประตูบ้านนายประตูก็ไม่ยอมให้เข้าพอดีพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์มาบิณฑบาตพอดีเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีตรัสเล่าเรื่องนี้แต่พระอานนท์ทราบจึงมีพระบัญชาให้พระอานนท์บอกอนันทะดูก่อนอานนท์เธอจงเรียกท่านมหาเศรษฐีบุตรลงมาพระอานนท์ก็บอกกับนายประตูว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะพบท่านมหาเศรษฐีความจริงบุตรชายของอนันตเศรษฐีนั่นเองเมื่อท่านมหาเศรษฐีใหม่ลงมาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงกล่าวว่าเศรษฐีดูก่อนท่านมหาเศรษฐีเด็กคนนี้เป็นบิดาของเธอมีนามว่าอานันดเศรษฐีท่านเศรษฐีนั่นขอโทษเถอะถ้าว่าเป็นคนธรรมดาท่านอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้านี่คงจะไม่สมบูรณ์ในด้านสมองและจิตใจเพราะท่านรู้ว่าพ่อของท่านตายไปแล้วประมาณ 3-4 ปีทำไมเวลานี้องค์สมเด็จพระจินสีจึงจะบอกว่าเด็กคนนี้เป็นพ่อของท่านนี่ถ้าเป็นเราเป็นท่านก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกันเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันทรงทราบความรู้สึกของท่านมหาเศรษฐีใหม่จึงได้กล่าวกับเด็กคนนั้นว่าเธอชื่อว่าอะไรเด็กคนนั้นก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามีนามว่าอนันตเศรษฐีพระเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ถามลูกชายบอกว่าลูกชายเขาว่าจะได้ยินไหมเขาบอกว่าได้ยินแต่เขาไม่เชื่อถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อไม่ได้เพราะว่าพ่อข้าของข้าพระพุทธเจ้าตายไป 3-4 ปีแล้วฉะนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธสีกาแต่กระเด็กว่าท่านอานันดเศรษฐีทรัพย์ส่วนใดที่ท่านฝังไว้แต่ว่าลูกชายคนนี้ของท่านยังไม่รู้นะมีบ้างไหมเด็กคนนั้นก็กล่าวว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงชี้ขุมทรัพย์ที่ท่านฝังไว้แต่ว่าลูกชายยังไม่รู้ให้แต่ลูกชายได้ทราบ
อนันตเศรษฐีเล็กคือเด็กรูปร่างเหมือนพิศาจทุกคนจึงได้เรียกลูกชายให้ตามมานายนั่นก็ตามไปชี้ลงไปว่าตรงนี้พ่อฝังตุ่มทองไว้เขาก็ใช้คนใช้ให้ขุดเมื่อขุดเข้ามาได้แล้วก็ปรากฏว่ามีทองจริงๆแล้วก็นำไปจุดหนึ่งว่านี่พ่อฝังเงินไว้เงินแท่งเขาขุดลงไปก็พบแต่ตรงนี้พ่อฝังแก้วแหวนเงินทองเมื่อแก้วแหวนหมายความเพชรนินจินดาไว้ของมีค่ามากเขาขุดลงไปก็พบฉะนั้นองค์สมเด็จพระนราศพจึงกล่าวว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญเด็กคนนี้ต้องเป็นบิดาของเธอจริงเขาก็ยอมรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าเพราะว่าอานันตเศรษฐีสมัยที่มีชีวิตอยู่ความชั่วของเธอไม่มีคือไม่ได้ละเมิดศีลห้าแต่ก็ไม่ได้รักษาศีลห้าความดีไม่ปรากฏคือไม่มีการให้ทานสมาทานศีลเธอจึงต้องเกิดเป็นคนมีความยากจนขนาดนี้ถ้าอะไรก็ดีในฐานะที่เด็กคนนี้อดีตเป็นบิดาของท่านขอท่านจงรับเลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นการสนองคุณเป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีใหม่ก็จะต้องเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะเหตุผลมันตรงก็เลยรับเลี้ยงเอาไว้นั่นดีแต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรพบเขาไม่เช่นนั้นเด็กคนนั้นก็ไม่มีโอกาสจะเข้าบ้านได้ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการที่คนเราเกิดมาแล้วจะคิดว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏขึ้นชื่อว่าเราไม่ทำลายศีลห้าแต่เราก็ไม่เคยสมาทานศีลห้าเราไม่เคยให้ทานกองการกุศลแต่เราไม่รักไม่ขโมยของใครไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของใครจะเข้าใจว่าเป็นความดีผลที่จะพึงได้ก็อย่างตัวอย่างพระอนันตเศรษฐีเป็นเหตุฉะนั้นขอบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเทศอันนี้เป็นบุพกรรมด้านมนุษย์คือบุพกรรมด้านมนุษย์ที่จะชี้แจงให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ทราบว่าการที่เราเกิดมาได้เป็นคนเพราะผลของศีลหรือว่าผลของกรรมบทสิบถ้าเรามีทรัพย์สินอยู่บ้างก็เพราะผลของทานเรามีปัญญาก็เพราะอาศัยใจอบรมในด้านคุณธรรมความดีมาแต่เกิดมาในชาตินี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าจงสร้างความดีต่อไปอย่ายับยั้งความดีนั้นถ้ายับยั้งความดีนั้นเสร็จแล้วก็จะเหมือนกับว่าคนที่ทำเงินเดือนได้1 เดือนได้รับเงินเดือนมาแล้วเราไม่ทำต่อไปเดือนใหม่เราก็ไม่มีโอกาสจะมีทรัพย์สินจะกินหรือว่าคนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเมื่อได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วก็หยุดทำจริงของเก่าหมดไปของใหม่ไม่มีมันก็ต้องอดอย่างอนันตเศรษฐีฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระมหามุนีที่บรรดาท่านทั้งหลายวันนี้ตั้งใจมาสมาทานอุโบสถศีลตั้งใจถวายทานแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาและก็ตั้งใจสมาทานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานขอท่านทั้งหลายจงภูมิใจในความดีของท่านจงละเว้นกรรมที่อนันตเศรษฐีทำไว้อย่าทำอย่างนั้นอาการอนันตเศรษฐีนี่ท่านกล่าวว่าสว่างมาแล้วก็มืดไปคือมาด้วยอำนาจของความดีแต่ไปด้วยอำนาจของความชั่วตัวจึงมีทุกข์แต่ที่สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติอย่างนี้คือว่าชาติก่อนเคยสร้างความดีมาแล้วก็สร้างความดีต่อความดีก็จะส่งเสริมให้ทั้งหลายได้รับท่านทั้งหลายได้รับความสุขซึ่งท่านทั้งหลายจะได้สดับในวันต่อไปว่าคนที่ทำความดีมาแล้วก็ทำความดีต่อไปมีผลเป็นประการใด
สำหรับวันนี้เวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็หมดแล้วก็จะต้องขอยุติก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ประกอบความดีทุกท่านสวัสดีแข็งแรงมันได้ก็บอกว่าเจ้าจงไปตามทางของท่านเจ้าจงไปตามทางของเจ้าเอากระเบื้องแตกใส่มือให้บอกว่าเจ้าไปหากินเองแม่เลี้ยงเจ้าไม่ได้ เด็กน้อยคนนั้นก็กระเซาะกระเซิงไปไม่รู้จะไปทางไหนอาศัยที่ตายจากคนเกิดเป็นคนก็เหมือนกับคนที่หลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ก็ยังจำได้ทุกอย่างว่าเราเคยเป็นมหาเศรษฐีท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอนำบุคคลตัวอย่างที่กล่าวถึงบุพกรรมหรือว่าอีกในหนึ่งเป็นเรื่องราวมาในไตรภูมิเป็นภาคของมนุษย์เมื่อวันที่แล้วได้กล่าวถึงบุคคลผู้มีความรู้สึกว่าความดีความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏแต่ได้ว่าเวลาตายไปแล้วกลับเกิดเป็นคนแต่ว่ากลายเป็นคนที่มีรูปร่างเหมือนปีศาจคุกฝุ่นแถมไม่มีลาภสการะที่เพิ่งเกิดแก่ตนไม่จะขอทานเขาก็ไม่ได้กินอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเพิ่งทราบว่าบาปเขาไม่ทำกรรมเขาไม่สร้างหมายความว่าเขาไม่ทำไม่ละเมิดศีลห้าจริงแต่ถ้าว่าไม่ได้ส่งเสริมศีลห้าบุคคลที่จะส่งเสริมศีลห้าตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสัพพปาปัสสะกระนังว่าท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมดกุศลสูปสัมปทาจงทำแต่ความดีสำหรับอานันดเศรษฐีความชั่วไม่ทำแต่ความดีก็ไม่ทำด้วยเพราะว่าคำว่าศีลจะทรงยืนได้เพราะอาศัยเมตตากับกรุณาทั้งสองประการในเมื่อท่านไม่มีทั้งความเมตตาไม่มีทั้งกรุณาทั้งสองประการเป็นอันว่าทานแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่ยอมให้ใครศีลถึงแม้ว่าไม่ละเมิดแต่ก็ชื่อว่าเป็นจริงเป็นการจริงของเก่าบุญที่สั่งสมมาเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะหน้าทานเป็นปัจจัยที่เกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยศีลเป็นปัจจัยแต่ชาติสุดท้ายนี้ให้กินทานกินศีลเก่าของท่านหมดแล้วไม่ทำใหม่เมื่อตายไปจากความเป็นคนจึงจะต้องไปเป็นคนที่เต็มไปด้วยความทุกขเวทนาอย่างสาหัสคือไม่มีอะไรจะกินถ้าไม่ได้องค์สมเด็จพระมหามุนีแล้วโอกาสของเขาจะไม่มีเลยสำหรับวันนี้ก็จะขอนำมาเรื่องของบุคคลที่ทำทั้งความดีและความชั่วมาเล่าย่อสู่กันฟังเพราะว่าในส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว นั่นก็คือโคศกเทพบุตรโคศกเทพบุตรนี่เดิมทีมีนามโกตะในโกตุหริกะโกตุหริกะนี่มีภรรยาอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีลูกเล็กอยู่คนหนึ่งเมื่อทุกพิกภัยเข้ายากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลในบ้านเมืองที่ตนอยู่จึงได้พากันหาบคอนนำทรัพย์สมบัติทั้งหลายเท่าที่พอมีออกจากบ้านของตนไปสู่เมืองอื่นแล้วก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งในขณะที่เดินมาในกลางป่าเสบียงอาหารหมดต้องอดข้าวทั้งผัวทั้งเมียลูกน้อยก็ต้องอุ้มมาต่อมาเขาคิดว่าลูกน้อยนี่เป็นเครื่องทวงการก้าวหน้าคือการเดินทางของเขาฉะนั้นในโกตุหริกะจึงปรารภกับภรรยาว่าลูกของเรานี่ควรจะทิ้งไปเสีย
ก็ไม่ควรจะเก็บมันไว้เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรตัวของเราเองก็มีความลำบากกายลำบากใจอยู่เพียงนี้แล้วอาหารก็อดกำลังก็จะหมดลงไปปล่อยให้มันตายเสียดีกว่าสำหรับพัญญาไม่ยอมเพราะมีความรักในลูกน้อยนี่มากจึงนำมาลูกน้อยมาอุ้มเสียให้ผัวหาบก่อนไปตามกำลังแต่เดินมาในระหว่างทางไม่นานเท่าไหร่นักความเมื่อยมันก็ปรากฏขึ้นผัวก็รับลูกน้อยมาอุ้มตอนนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำปรากฏว่าในโกตุหริกะปรารถนาจะทิ้งลูกให้มันตายตามยถากรรมจึงปล่อยให้พัญญาเดินไปไกลทำทีท่าเหมือนว่านั่งถ่ายปัสสาวะลูจาระบอกให้บรรดาพัญญาเดินไปก่อนสำหรับพัญญาก็ไม่ได้คิดว่าผัวของตนจะคิดฆ่าลูกเมื่อได้เดินไปเวลามันใกล้ค่ำแล้วเขาจะลูกน้อยวางไว้โคนต้นไม้เอาใบไม้ปิดเขาไว้แล้วก็ทวงเวลาเดินไปช้าๆก็จะทันพัญญาก็ไกลแสนไกลเวลาก็มืดค่ำแล้วเมื่อเข้าไปใกล้พัญญาถามว่าลูกน้อยไปไหนเขาก็บอกว่าเอาวางไว้ที่โคนต้นไม้ถ้าจะกลับไปหามันก็กลับไปหาไม่ได้เพราะเวลามันค่ำเมียก็จนใจเป็นอันว่าสองคนตายายต่างคนต่างก็เดินเข้ามาในที่เขตของบ้านธรรมหาเศรษฐีในเวลานั้นปรากฏว่าท่านมหาเศรษฐีกำลังบริโภคอาหารอยู่สองคนมีความปรารถนาจะได้ความสงเคราะห์จากท่านจึงได้ขออนุมัติจากท่านมหาเศรษฐีอยากจะทำงานรับจ้างในบ้านของท่านถ้าไม่ได้อะไรมากก็เพียงว่าได้กินอาหารไปวันหนึ่งก็พอท่านมหาเศรษฐีเห็นใจที่รับคนทั้งสองไว้เป็นลูกจ้างในบ้านมีค่าจ้างตามสมควรแต่ด้วยว่าวันนั้นยังไม่ได้ผ่านไปขณะที่เขาเข้าไปหาท่านมหาเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีกำลังบริโภคอาหารคือข้าวมัทุปายาตเป็นข้าวที่กษัตริย์และมหาเศรษฐีบริโภคมีราคามากแล้วท่านมหาเศรษฐีเห็นว่าเขามีความอ่อนแรงคือหิวโหยมาจึงให้คนจัดอาหารมาสองส่วนคือของพัญญาหนึ่งส่วนของนายโกตุหริกะอีกส่วนหนึ่งสำหรับในโกตุหริกะหิวมากกินของตนจนหมดพัญญายังไม่กินของตนเมื่อหมดแล้วพัญญาอาศัยที่มีความรักในสามีจึงได้ถามว่าท่านพอแล้วหรือยังเขาก็ตอบว่ายังไม่พอนางจึงเอาส่วนของตนนั้นให้กับนายโกตุหริกะนายโกตุหริกะก็กินอาหารส่วนที่สองเข้าไปอีกแต่ความจริงในระหว่างที่เขากำลังกินอาหารเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีก็กำลังบริโภคอาหารท่านบริโภคข้าวมัทุปายาตซึ่งเป็นข้าวดีชั้นเลิศเมื่อกำลังบริโภคไปท่านมีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งเป็นสุนัขแสนรู้เวลาท่านกินข้าวไปท่านก็เอาอาหารยื่นให้กับสุนัขไปกินไปด้วยเลี้ยงสุนัขไปด้วยในตัวเสร็จเป็นอันว่าสุนัขก็กินอาหารที่มีความดีเสมอกับท่านมหาเศรษฐีนายโกตุหริกะเห็นสุนัขตัวนี้คิดว่าสุนัขมันมีบุญกับเราเป็นคนยังไม่มีโอกาสได้กินข้าวดีๆอย่างนี้จิตใจของเขาก็จับอยู่ที่นางสุนัขตัวนั้นอาศัยที่เขาอดข้าวมาตั้งหลายวันไม่ได้บริโภคอาหารกินเข้าไปจนเกินกำลังส่วนที่หนึ่งของตนหมดพัญญาเอาส่วนของตนมาให้กินก็กินเสียหมดด้วยความจริงที่เขาไม่ได้รักพัญญาเขาเลยถ้าเป็นคนดีจริงๆแล้วก็จะต้องมีความรู้สึกว่าเราก็หิวพัญญาก็หิวอาหารที่เขานำมาให้ส่วนของเรา
เราก็กินส่วนของพัญญาก็กินมันถึงจะถูกเรียกว่าร่วมสุขร่วมทุกข์แต่คนอย่างในโกตุหริกะแม้แต่ลูกก็ยังทิ้งให้ตายได้เรื่องอะไรที่เธอจะห่วงพัญญาเกินไปความเห็นแก่ตัวเป็นความชั่วของจิตเธอไม่ได้คิดว่าพัญญาเป็นผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาฉะนั้นเมื่อขณะที่บริโภคอาหารอิ่มเกินไปในพระบาลีท่านกล่าวว่าไฟธาตุไฟสายมารถจะย่อยอาหารได้ในโกตุหริกะก็เลยผ่านตายลงไปในสมัยที่กำลังนั่งคิดถึงนางสุนัขตัวนั้นอาศัยที่จิตเกาะอยู่ที่นางสุนัขเมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างก็เข้าไปสู่ท้องสุนัขตัวนั้นเป็นลูกหมาไปเป็นอันว่าคนแท้ๆตายจากคนเป็นลูกสุนัขเข้าอยู่ในท้องสุนัขเมื่อนางสุนัขนั้นมีครรภ์ครบกำหนดก็คลอดบุตรออกมาเป็นชายมาขอโทษเป็นตัวผู้คลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้เป็นสุนัขแสนรู้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตายจากคนมาเป็นสุนัขความรู้สึกในสภาวะของมนุษย์ยังมีอยู่มากที่ยังไม่ต้องไปทนทุกขเวทนาในนรกหากว่าจะถามว่าปล่อยให้ลูกตายทั้งคนนี่ไม่บาปหรือก็ตอบว่าบาปถ้าหากว่าท่านจะถามว่าบาปทำไมจึงไม่ตกนรกอันนี้ต้องดูว่าบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังมัฏฐามิที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรมนั่นก็คืออาศัยจิตใจของเขาเวลานั้นจับใจที่นางสุนัขจิตมันเลยพุ่งเข้าไปสู่ในท้องของนางสุนัขแทนที่จะพุ่งลงนรกไปเป็นอารมณ์เบาไปนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังดีกว่าเกิดเป็นสัตว์นรกสำหรับปัญญาของเขาเป็นนั้นว่าในสมัยนั้นท่านขหบดีและท่านมหาเศรษฐีมีความเคารพในพระปัจเจกพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเวลาออกพรรษาท่านก็มาโปรดท่านมหาเศรษฐีวันจะเข้าพรรษาท่านก็ลากลับสำหรับปัญญาของโกตุหริกะก็มีโอกาสได้เลี้ยงดูพระปัจเจกพระพุทธเจ้าโดยอาศัยการรับใช้ท่านมหาเศรษฐีด้วยบางคราวที่ท่านมหาเศรษฐีให้ค่าจ้างนางก็พยายามออกทรัพย์สินต่างๆเท่าที่จะพึงมีทำอาหารถวายพระปัจเจกพระพุทธเจ้าหรือร่วมหุ้นหมายถึงความว่าเมื่อเจ้านายใช้ไปซื้อของนางก็เอาเงินของนางผสมเข้าไปด้วยซื้อของถวายพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเป็นอนุว่ามันนางตายจากคนชาตินั้นก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าซึ่งมีจริยาตรงกันข้ามกับโกตุหริกะผู้เป็นสามีเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะอาศัยจิตที่มีความมุ่งมั่นว่านางสุนัขตัวนี้มันมีบุญได้กินอาหารเสมอกับท่านมหาเศรษฐีจิตไม่เกาะอยู่ตรงนี้กันเมื่อสุนัขตัวนั้นเมื่อโตขึ้นแล้วก็กลายเป็นสุนัขแสนรู้ก็เกิดจากคนมาเป็นสุนัขรู้ภาษาคนได้ดีเวลาที่ท่านมหาเศรษฐีจะไปรับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเธอก็ไปด้วยวันใดที่พระปัจเจกท่านมหาเศรษฐีไม่มีโอกาสเธอมีธุระมากก็ใช้เจ้าสุนัขตัวนี้ไปรับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าแทนเวลาที่มันไปรับไปถึงหน้ากุฏิก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการให้สัญญาณเรียกพระปัจเจกพระพุทธเจ้ามาเวลาถึงพุ่มไม้ใดที่ท่านมหาเศรษฐีเกรงว่าสัตว์ร้ายจะมีอยู่จะทำลายกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็ไม้ตีในพุ่มไม้นั้นส่งเสียงดังๆก็เป็นการขับไล่สัตว์ร้ายที่ยังมีอยู่ให้หนีไป
เจ้าสุนัขตัวนั้นมันจำได้พอไปถึงพุ่มไม้ตัวนั้นมันก็เห่าบ้างหอนบ้างกันโชคบ้างเพื่อการขับไล่ในการบางครั้งพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าจะลงใจจึงได้พยายามเดินให้มันเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าไปเจ้าสุนัขสันรู้มันก็วิ่งไปขวางเมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็เอาปากคาบสบงเดินให้เข้าทางจูงให้เข้าทางนี่เป็นอันว่าพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าก็ต้องยอมแพ้มันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่เดินตามมันสบงหลุดแน่อาศัยที่เจ้าสุนัขตัวนี้มีความรักในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้ามากเวลาที่เข้าพรรษาพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าก็ลาท่านมหาเศรษฐีไปยอดภูเขาคันธมาศขณะที่ท่านเหาะไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความอะไรรักในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าเห่าบ้างหอนบ้างแสดงความอะไรรักแสดงความเสียใจที่พระบัณฑิตพระพุทธเจ้าท่านจากไปพอพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าลับตาไปเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ขาดใจตายตอนนี้อาศัยที่เธอตายเพราะจิตใจจับในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าอย่างที่บรรดาพวกเราพุทธบริษัททั้งหลายเจริญพุทธานุสติกรรมฐานหรือธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานที่เราตั้งใจเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ดีก็ชื่อว่าพวกเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเรารู้ว่านั่นท่านเป็นพระเรารู้ว่าธรรมะที่เราปฏิบัติเป็นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสดาเรารู้จักการรักษาศีลเรารู้จักการให้ทานเรารู้จักการเจริญภาวนาเราดีกว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นมากและเราก็รู้จักคุณพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทำจิตให้ผ่องใสรวมความว่าใจของเราสะอาดกว่าสุนัขตัวนั้นเยอะเพราะเรารู้ความจริงสุนัขตัวนั้นมันไม่รู้ว่าพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าเป็นพระเพียงแต่เพียงว่าทราบว่าคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่ว่าเป็นคนที่ใจดีเจ้านายก็มันรักมันก็รักด้วยอาศัยที่เจ้าสุนัขตัวนั้นมีจิตใจผูกพันในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้ามีความรักในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้านึกถึงพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าอยู่เมื่อท่านหายไปมันก็ขาดใจตายในเมื่อมันขาดใจตายเพราะอาศัยจิตใจที่จับในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานเป็นที่อยู่อาศัยมีนางฟ้าเป็นบริวารแต่จะไปรวมกับพัญญาหรือไม่บาลีไม่ได้กล่าวคงจะไม่รวมเพราะไปเกินในคุณทัศนะพัญญาไปในฐานะที่เคยมีความเคารพในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกับท่านมหาเศรษฐีนางช่วยท่านแรงนางช่วยทั้งทรัพย์สินช่วยการปฏิบัติวัฏฏะพระบัณฑิตพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพอานิสงส์ของนางดีกว่าคงจะไม่ได้ไปรวมกันครั้นเมื่อเวลาที่ในสุนัขตัวนั้นไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานเป็นที่อาศัยมีบริวารแวดล้อมท่านกล่าวว่าเสียงของเธอดังเวลาพูดธรรมดาในเสียงดังไปถึง60 โยชน์เวลาพอเราะเต็มที่เสียงดังก้องดาวดึงส์นี่เป็นอันว่าคงจะเป็นเทวดาที่บรรดานางฟ้าและพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายรำคาญมากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าที่เขาเกิดเป็นเทวดาได้เพราะมีใจเคารพในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้ามีความรักในพระบัณฑิตพระพุทธเจ้านี่ประการหนึ่งอาศัยเสียงของเขาที่ดังมากกว่าเทวดาทั้งหลาย
มีกังวานแจ่มใสก็อำนาจที่มีการเห่ากันหอนให้สัญญาณกับพระบัจเจกพุทธเจ้าว่าเวลานี้เขามารับนี่เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีบุคคลบางคนว่าสัตว์ดิเรกชันทำบุญไม่ได้ถ้าเรามาดูเรื่องนี้กันเราจะเห็นว่าสัตว์ดิเรกชันก็ทำบุญได้ที่เรื่องหนึ่งก็ได้แก่ช้างเอราวัณเทพบุตรของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาฆกมานพเวลานั้นช้างของท่านก็ทำบุญได้เหมือนกันช้างตายจากความเป็นช้างไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตรอันนี้เป็นอันว่าเราก็เข้าใจกันได้ว่าสุนัขก็ทำบุญได้ต่อมาเมื่อสมัยศาสนาองค์สมเด็จพระจอมไตรองค์นี้ทรงอุบัติขึ้นสำหรับปัญญาของเขามาเกิดเป็นลูกอนุเศรษฐีมีเงินประมาณ40 โกฏเพราะอาศัยบุญของนางที่เลี้ยงจนมีความเคารพในพระบัจเจกพุทธเจ้าเอาเงินเล็กน้อยเข้าหุ้นเข้าส่วนกับเจ้านายถวายทานแก่พระบัจเจกพุทธเจ้าสำหรับโคศกเทพบุตรจุติลงมาก็มาเกิดในท้องของหญิงแพทย์สยาคือหญิงโสเภณีตามธรรมดาหญิงโสเภณีนี่เขาไม่รักลูกผู้ชายทั้งนี้เพราะอะไรถือว่าลูกผู้ชายไม่สามารถจะสืบตระกูลเป็นหญิงโสเภณีได้เมื่อออกมาแล้วเขาก็นำไปทิ้งไว้กลางแจ้งในป่าข้างใกล้ๆก็ไม่ไกลทางนักเวลานั้นปรากฏว่าแรงกลกาเข้ามารุมแต่จิตจริงคิดว่าก่อนเนื้อตาได้กล่าวว่าในเดชะบุญบารมีในสมัยที่เขาเป็นสุนัขเขามีความเคารพในพระบัจเจกพุทธเจ้าเวลาที่ถึงพุ่มไม้สำคัญที่เจ้านายคือไล่สัตว์ร้ายเขาก็เห่ากันโชคเป็นการไล่สัตว์ร้ายเพื่อไม่ทำลายแก่พระบัจเจกพุทธเจ้าท่านบอกว่าอานิสงส์ส่วนนี้เป็นเหตุป้องกันไม่แรงละกาทั้งหลายเหล่านั้นกัดกินเขาได้ก็ว่าดีในตอนเช้าวันนั้นท่านมหาเศรษฐีขอโทษท่านมหาเศรษฐีในเมืองนั้นมีกำลังตั้งครรภ์อยู่ถึงเวลาจะเข้าเฝ้าพระราชาจึงได้เดินไปเพื่อจะเฝ้าพระราชาพอดีพบกับท่านปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์ของพระราชาเดินทางมาร่วมกันมาพบกันเข้าก็จะเลยถามว่าอาจารย์เมื่อคืนนี้มีเหตุอะไรเกิดขึ้นมาหรือเปล่าท่านปุโรหิตก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ดาวสำคัญปรากฏเด็กคนใดเกิดเมื่อคืนนี้หรือเมื่อตอนเช้าวันนี้เด็กคนนั้นจะได้เป็นมหาเศรษฐีประจำประเทศจะเป็นเศรษฐีใหญ่ความจริงท่านมหาเศรษฐีคนนั้นเห็นว่าปัญญาของท่านก็ท้องไส้ใกล้จะออกจึงได้ส่งคนใช้ไปถามให้ไปดูว่าปัญญาของตนคลอดบุตรแล้วหรือยังเมื่อคนใช้กลับมาก็บอกว่าปัญญายังไม่ได้คลอดบุตรท่านก็คิดในใจว่าหลังจากการเฝ้าพระราชาแล้วถ้าเราจะพยายามแสวงหาเด็กที่เกิดในวันนี้เช้ามืดวันนี้ถ้าได้มาจะเลี้ยงไว้เป็นบุตรเป็นอันว่าเมื่อเวลากลับไปท่านก็ใช้หญิงคนใช้คนหนึ่งมีนามกาลีให้กาลีนี่ไม่ใช่เลวทรามนะกาลีนี่แปลว่าดำให้นางกาลีสาวใช้ไปดูว่ามีคนที่ไหนบ้างลูกชายใครที่ไหนบ้างเกิดในวันนี้นางกาลีก็ได้ทราบว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดในวันนี้แต่ด้วยว่ามีบุคคลบางคนเขาเห็นว่ามีชาวบ้านมาทิ้งไว้จึงเกิดจะเลี้ยงมาแจ้งกับท่านมหาเศรษฐีทราบ
ท่านมหาเศรษฐีก็มอบเงิน 1,000 กหาปณะคือ 4,000 ตำลึง 1,000 ตำลึงแล้วก็ 4,000 บาท 4,000 เหรียญสมัยนั้นมอบให้แก่นางกาลีบอกเธอจงเอาเงิน 1,000 ตำลึงนี้ไปให้เขานะแล้วก็รับเด็กคนนั้นมาเราจะเลี้ยงเป็นบุตรของเราแต่อันว่านางกาลีก็ทำแบบนั้นเมื่อเขาท่านมหาเศรษฐีรับเด็กนั้นมาแล้วความจริงเขาไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยงเด็กคิดว่าจะฆ่าเด็กเพราะเด็กคนนี้มันเกิดมาเพราะเนื่องในแย่งในความเป็นมหาเศรษฐีในลูกของเขามีอารมณ์วิษยาก็ทำไมหาเศรษฐีเกิดขึ้นมาทั้งที่เด็กคนนี้ยังไม่ทำอะไรให้ยังพูดไม่เป็นท่านกล่าวว่าเป็นกฎของกรรมในสมัยที่เด็กคนนี้เกิดเป็นนายโกโตหริกะที่ทิ้งให้บุตรของตนตายในป่าจึงได้มาปรึกษากับนางกาลีว่าเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้มันจะแย่งความเป็นใหญ่ในตำแหน่งมหาเศรษฐีขอให้นางกาลีนำเด็กคนนี้ไปวางไว้ที่ปากคอกของวัวควายของท่านมหาเศรษฐีมีนับร้อยและมีคนเลี้ยงเวลาเช้ามืดกลบลอยก่อนนี้เขาจะปล่อยวัวเอาเด็กคนนี้ไปวางไว้แล้วก็ใบไม้กลบจะมีความประสงค์ให้วัวมันเหยียบตายไม่ทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะกรรมมันเข้ามาสนองกรรมแต่วันนี้เหยียบไม่ทันเพราะเวลามันหมดเสียแล้วเอาไว้ฟังกันไปต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสำหรับต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายเตรียมตัวเพื่อเจริญพระกรรมฐานได้ขอโอกาสนิดหน่อยโลก